สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์คือวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมแน่นอนศุกร์สุดท้ายแบบนี้เราคงจะต้องถกกันต่อในเรื่องของการเมือง3มุมมองด้วยกันกับแขกรับเชิญของผม3ท่านอย่างนี้ฮะภายใน24ชั่วโมงที่ผ่านมามีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นและทำให้เราคิดว่าเฮ้ยอีหยังวะนะฮะอันแรกก่อนเลยนะครับเป็นศึกท่าเต้นนะฮะระหว่างอาจารย์เจตกับคุณวิโรจน์นี่ก็เป็นศึกนะสุดท้ายเนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์เหรอคุณมาขโมยลิขสิทธิ์กันในท่าเต้นเหรออันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับรวมถึงที่ขอนแก่นนะมีคลิปที่เขาบอกว่ายัดเงิน 1,000 บาทเพื่อที่จะให้กาเบอร์ 2นอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีกรณีของคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะที่ไปท้าเลขากกตนะครับท้าตีท้าต่อยนะฮะคุณผู้ชมครับและยังมีนะฮะถ้าคืนนี้มีใครมายัดเงิน 1,000 บาทให้กับคุณแล้วบอกให้คุณกาเบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์นั้นคุณจะรับหรือไม่เพราะทางธรรมก็มีนะแนวคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าการรับเงินรับสินบนมาแล้วไปทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้อยากจะทำแต่ไปฝืนทำเพราะว่าเรารับเงินเขามาแล้วแบบนี้มันผิดหรือไม่วันนี้หลากหลายมุมมองครับท่านแรกก่อนท่านเป็นตำรวจและตำรวจท่านนี้นะครับบอกว่าอยากจะพูดเหลือเกินเพราะอนาคตของชาติท่านนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านกำกับดูแลตำรวจนะฮะอาชีพตำรวจจะดีขึ้นหรือไม่จะกินดีอยู่ดีขึ้นหรือไม่คุยกับอาจารย์ท่านนี้นะฮะแน่นอนครับอาจารย์ประจำคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับท่านพันตำรวจโทดร.ธนันวัฒน์ธีรพัชยากุลหรือว่าอาจารย์ช้างครับสวัสดีครับอาจารย์ช้างครับสวัสดีครับมุมการเมืองคุณผู้ชมผมบอกนะฮะตั้งใจฟังอาจารย์ท่านนี้ให้ดีนะครับรวมถึงเรื่องของชายแดนอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้เองมั้งมีข่าวแว่วๆว่ามีเหตุการณ์เหมือนจะปะทุขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมครับที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพราะจริงๆอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรวิชิตบุญโปร่งนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณดินครับส่วนท่านสุดท้ายคุณผู้ชมผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์มาในรายการแล้วนะครับและจริงๆอาจารย์พูดหลายๆประเด็นนะครับนะที่ทำให้คุณผู้ชมได้คิดนะฮะแต่มีหนึ่งประเด็นที่อาจารย์พูดมาแล้วตอนนี้นะครับแค่ใน TikTok นะแค่ใน TikTok เนี่ยยอดวิวนะครับภายใน24ชั่วโมงเนี่ยปาไปกว่า5 ล้านวิวแล้วนะฮะเป็นประเด็นที่อาจารย์พูดเกี่ยวกับกรณีของคุณอนุทินนะที่เหมือนไปพูดจะอัญเชิญวิญญาณของท่านบรรหารลงถ้วยอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ทางด้านของคุณท็อปลูกชายของท่านบรรหารเองนะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรียนเชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นทำกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะประเด็นแรกมันเป็นประเด็นที่หลายคนก็อีหยังวะนะฮะทั้ง3ท่านก็คือประเด็นเมื่ออาจารย์เจตนะอาจารย์เจต โทนวนิกนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาติออกมาอัดคลิปมาซัดคุณวิโรจน์ ลักษณะอดีศรโดยตรงเลยนะครับของพรรคประชาชนนะฮะบอกว่าเนี่ยมาก๊อปปี้ท่าเต้นของเราได้อย่างไรแล้วพูดด้วยนะว่าใครๆก็รู้กันว่าทั่วโลกนะฮะว่าท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นของพรรครักชาติฟังเสียงอาจารย์เจตนะครับวันนี้เนี่ยคุณด้อยค่าทุกสิ่งตัวแทนคุณบอกว่ามีตัวตนไม่เต้นไม่รำแต่คุณลอกเลียนแบบการเต้นของพรรครักชาติใครๆก็รู้กันทั่วโลกมันคือการเต้นของพรรครักชาติคุณคิดจะอาสาไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมายง่ายๆคุณยังไม่รู้เลยคุณรู้ไหมว่าการเต้นเป็นนาฏกรรมมันเป็นลิขสิทธิ์ของพวกเรา5 คนของพรรครักชาติแล้วมันก็มีสิทธิของนักแสดงของพวกเรา5 คนด้วยคุณกำลังละเมิดต่อกฎหมายบรรดาน้องๆคนทั้งหลายที่ทำ cover ด้วยเจตนาดีเราไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่พวกคุณพรรคประชาชนพวกด้อมส้มคุณทำด้วยเจตนาดีจริงเหรอคุณตั้งใจจะตัดกระแสพวกเราพรรคใหญ่โตโอฬารของพวกคุณคุยไปทั่วโลกเดินทางกันไปถึงต่างประเทศเอาเงินที่ไหนมาคุณกลับจะตัดกระแสพวกเราด้วยวิธีนี้แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลเอาด้วยโกงเหรอครับเกิดคำถามเหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจว่าทั้ง3ท่านคิดเห็นอย่างไรท่าเต้นมันเป็นลิขสิทธิ์ได้ด้วยหรือไม่อันนั้นคือประเด็นทางกฎหมายนะครับแต่แน่นอนเอามุมของ
นักวิเคราะห์การเมืองก่อนนะฮะถ้ามองในเรื่องเนี้ยผมว่ามันมีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่หรือเปล่าในสิ่งที่อาจารย์เจตพูดหวังผลอะไรหรือเปล่าในการออกมาพูดแบบนี้ คุณทินเชิญผมมาออกมาถามเรื่องพวกนี้เหรอ หนึ่งในหลาย ๆ เรื่องอาจารย์ เอา ผมอย่างนี้ฮะว่า ผมเข้าใจว่าอาจารย์เจตการขึ้นเกมเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย ครับ เป้าประสงค์ของท่านก็คือแน่นอนครับว่าปะฉะดะกับพรรคประชาชนมาตลอดใน ครับ หลายมิติ อันนี้ ครับ คงไม่คงลงลึกแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าพูดอย่างแฟร์ๆนะ เรื่องช่วงท่าหรือการลีลาการเต้นเนี่ย ผมคิดว่าอาจารย์เจตต้องเข้าใจว่าทำพวกการเต้นแบบ cover ผมก็ cover มันไม่มีลิขสิทธิ์ ผมก็บอกว่าเนี่ยผมเต้นตาม MC Hammer อ่ะคุณทันไหม MC Hammer ทันนะ นั่นนะใช่ไหมครับ วันนี้ละไอซ์ด้วยช่วงนั้น โอเคครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนั้นมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์คือเพราะว่าการเต้นท่วงท่าไล่ลำเนี่ยมันเป็นสากลที่สุด ครับ ถ้ามองกันจริงๆนะในทางการเมืองคุณก็ต้องเปิดใจนะถ้าวกเข้ามาในวงการเมืองว่าการจะเต้นแน่นอน อาจจะมองว่าในลักษณะที่ว่าเป็นการแซะการประชดประชันท่วงท่าว่าเลียนแบบหรือการไปสื่อไปถึงมันเป็นไปได้ถ้าจะตีความไปอย่างนั้นนะครับแต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์เจตที่ผมรู้จักมากคุ้นกันจริง ด้วยกันเนี่ยหลายเวทีผมก็มารายการคุณหลายรอบมาละผมคิดว่าด้วยความที่ว่าการต่อสู้ของพรรคเล็กต้องอยู่ในพื้นที่ของสื่อให้มากที่สุด อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นเรื่องก็ต้องทำให้เป็นเรื่อง อะไรที่ดูมันไม่ค่อยเป็นสาระ แต่ก็ทำให้มันมีสาระขึ้นมานะครับดังนั้นเพราะว่าความที่เป็นพรรคที่เล็กมาก ครับ ๆ ต้องยอมรับนะว่าโอกาสพรรครักชาติเนี่ยการช่วงชิงฐานเสียงมันอยู่ในระดับในถ้าเส้นมาตรฐานโอกาสจะได้เก้าอี้ก็อยู่พรรคระดับเล็ก ๆ ด้วยกัน ครับ นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าเป็นไปได้อย่างดีๆมากๆเนี่ยก็ไม่อยากจะไปบอกตัวเลขเท่าไหร่แต่ว่าอย่างคุณชัยวุฒิที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็อาจจะได้กลับมาในสภา เพราะบทบาทหรือการครอบครองพื้นที่สื่อที่สามารถแบ่งปันได้มาถึงรักชาติมาถึงอาจารย์เจตโดยการทำกิจกรรมนะตั้งผมติดตามแกทั้งท่าเต้นที่ท่าแพละ ฮะ นะทั้งแท่เกาหลังแถวสยามสแควร์จนกระทั่งเชิดมังกรเห็นไหม ลำดาบ ลำดาบที่หน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ครับ เห็นไหมพักเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะขนาดผมยังจำได้เลยว่าแกไปไหน เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองครับ เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง คงมองเป็นอย่างนั้นไป เป็นอย่างนั้นไป แต่ถามว่า ฮะ มีสาระอะไรไหมต้องยอมรับว่าไม่มีสาระอะไรเลย แต่ได้พื้น แต่ได้ ที่ วิธี สื่ สื่ อ อ เพราะว่า เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้วินาทีนี้คนเสพข้อมูลข่าวสารล้นเกิน ข่าวเช้าข่าวเทาข่าวสาดโครนกัน มันล้น เพราะว่าตอนนี้ความนิ่งของผู้คนได้ตัดสินใจแล้ว ครับ คือกะคิดว่าจะพลิกผัน 48 ชั่วโมงสุดท้าย 24 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน ครับ ผมคิดว่าเพราะคนได้ข้อมูลมาอย่างต่อเนื่องและสิ่งสำคัญที่สุด จะตัดสินกันด้วยดิจิตอลฟุตปรินต์ของตัวบุคคลหรือพรรคการเมืองแต่ละพรรคดังนั้นอาจจะไม่มีผลอะไรต่อให้มีเฉาอื้ออึงไปกว่านี้เราก็มานั่งไม่สามารถเรียงลำดับว่าใครหนักหนากว่ากัน เพราะมัน ครับ ก็เราก็เห็นกันโดนทั่ว เยอะไปหมด ๆครับ อ่ะอาจารย์เบียร์ครับ แต่ถ้าในมุมของธรรมในทางธรรมนะฮะเอาเป็นว่าระดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะมาตำหนิผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ อันดับที่ 99 เลยนะครับ ถ้าเราตัดเรื่องของเทคนิคการเมืองออกอย่างที่อาจารย์บรรวิชิตได้วิเคราะห์แล้วเนี่ยทางธรรมนี่คือมันสะท้อนอะไรบ้างไหมครับ มันก็ต้องดูนะอย่างบางทีการใช้วาจาอย่างพระพุทธเจ้าให้เรารู้จักสำรวมวาจา ครับ หนึ่งในนั้นคือการพูดเพ้อเจ้อเพราะฉะนั้นการพูดเพ้อเจ้อบางทีมันก็อาจจะแบบเข้าข่ายในบริบทบางบริบทที่ว่าไม่มีหาสาระไม่ได้ หาแก่นสารอะไรไม่ได้เลย แต่ก็อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าให้เข้าช่วงชิงพื้นที่สื่อ ครับ ก็เลยอาจจะอาศัยการช่วงเวลาในการพูดเพ้อเจ้อออกไป ทีนี้วาจาของการพูดเพ้อเจ้อมันมีโทษสิทีเนี้ยโทษของการพูดเพ้อเจ้อคือมันไม่มีใครน่าเชื่อถือไงคนจะขาดความน่าเชื่อถือในคำพูดของบุคคลคนนั้น เพราะฉะนั้นบางทีการเข้าชิงพื้นที่สื่อก็จริงอย่างเงี้ยแต่มันต้องดูบริบทด้วยว่าไอ้สิ่งที่พูดออกไปอ่ะมันจะทำให้ตัวเองดูด้อยค่าตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า หรือจะขาดความน่าเชื่อถือมากไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยจากบางทีเนี่ยคนที่เขาเคยอาจจะมองนโยบายอะไรแบบมันน่าสนใจ แต่พอเวลาไปติอะไรในเรื่องที่ไม่ควรจะติไปพูดในเรื่องที่ไม่ควรไปพูด ไม่เป็นประโยชน์ไม่ประกอบด้วยสาระไม่เป็นอัตเป็นธรรมสุดท้ายแล้วคนที่เคยชอบอยู่มันอาจจะถอนหลังกลับเลยก็ได้ เพราะมันจะเริ่มดูแบบไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับนโยบาย ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมันค่อนแขวกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเวลาการที่หิวกระหายต่อการชิงพื้นที่สื่อมากเกินไป บางทีก็มีโทษนะอย่างที่อาจารย์เห็นคุณเต้อย่างเงี้ยบางทีแบบเข้าช่วงชิงพื้นที่สื่อมากเกินไป
บางทีเข้าใจว่ามันอาจจะดูตลกดูอะไร แต่บางทีมันขาดความน่าเชื่อถือเพราะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้ในกลุ่มคนที่เขาต้องการจะเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีโทษตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์มองในมุมของโทษที่จะเกิดขึ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วบางทีนักการเมืองเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องมองเห็นโทษของตัวเองด้วยว่า โทษอะไรที่จะเกิดขึ้นส่งผลกับตนเองและพรรคการเมืองเพราะคำว่าพรรคการเมืองไม่ได้มีแค่ตนเองคนเดียวนะครับ มันหมายถึงลูกพรรคอีกหลายๆคนที่เขาอยากจะเข้าไปนั่งในสภา แต่บางทีการที่ตัวเองเพียงคนเดียวเป็นตัวแทนออกมาแล้วพูด จนทำให้เกิดการเขาเรียกว่าด้อยค่าตัวเองไปอ่ะจากการเพ้อเจ้อของตัวเอง มันก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียในพรรคการเมืองนั้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาให้แยบคาย แต่ผมเชื่อว่าน่าจะผ่านการกระบวนการคิดมาแล้ว ไม่ใช่แค่อาจารย์เจตคนเดียวนะฮะน่าจะมีทั้งกุญซือมีทั้งทีมผ่านกระบวนการคิดมาแล้วอาจารย์เบียร์นึกออกไหม ก็ถ้าคิดแบบนั้นก็คิดไปก็ไปรับผลจากการกระทำของตนเอง เพราะฉะนั้นทุกความคิดมันมีราคาที่ต้องจ่าย ทุกการกระทำมันมีผลของการกระทำที่ต้องรับไงเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมองเห็นโทษมากเพียงพอเขาก็จะตัดสินใจว่าควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นโทษเขารู้สึกว่าโทษมันน้อยไม่ได้มีอะไร ขอแค่ได้กระแสไป แล้วไม่สนใจจะได้หรือไม่ได้จะเลือกหรือไม่เลือกแต่ขอให้ชิงพื้นที่สื่อไว้ก่อนก็ถ้าเขาว่าเขายอมรับโทษจากการกระทำนี้ได้ ก็โอเคก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะสุดท้ายแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของตัวเอง อาจารย์ช้างอยากแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไหมฮะหรือว่าจะอยากไหมฮะแล้วแต่แล้วนะฮะ จริงๆเนี่ยผมบอกตรงว่าวันนี้อึดอัดมากๆ เพราะ ที่มาในสถานการณ์โค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเลือกตั้ง เอ้าเหรอฮะ ก็แน่นอนครับด้วยความเป็นข้าราชการ ครับ นะครับนโยบายคือต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะออกความคิดเห็นในแบบที่เข้าข้างหรือเอ็นเอียงไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้นะครับก็ยังคิดเนี่ย มาในฐานะประชาชนได้ไหมประชาชนคนหนึ่งเพราะทุกคนก็เป็นประชาชนที่ต้องไปเลือกตั้งในวัน ถูกต้องแต่ว่าเราก็ต้องไม่ชี้นำหรือวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เกิดความเอ็นเอียงนะครับว่านโยบายของพรรคนั้นพรรคนี้ดีไม่ดี แต่ผมพูดในกรณีนี้แล้วกันว่าไอ้เรื่องของการที่ทำอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันทำให้คนเนี่ยเกิดการมองเห็นหรือว่าจดจำอย่างผมเองเนี่ยอย่างเช่นทรงผมเนี่ยเกิดพรรคการเมืองไหนนะฮะเสียดายมาออกช้าไปหน่อย ตัดเรียนแบบผม แล้วมันเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาทั้งพรรคนี่ตัดทรงเดียวกันหมดอะไรจะเกิดขึ้นนะมันก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องการไปบริหารประเทศในอนาคตหรอก แต่มันจะทำให้พื้นที่สื่อเนี่ยนะครับเปิดกว้างต้อนรับคนเหล่านี้เพราะความแปลกมองเป็นมุมนั้นว่าคนจะจดจำได้มาก ใช่ ขึ้น เพราะว่ามันเป็นตรรกะเดียวกันแหละคือทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่าต้องต้องสงสัยและติดตามเพราะบางทีเนี่ยนักการเมืองบางท่านนะครับประชาชนทั่วไประดับรากหญ้าไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ณวันนี้เนี่ยก็พยายามสร้างตัวตน personal branding นะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเขาจดจำเขาเห็นในรูปแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นผมมองว่าเป็นแบบนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ช้างเนี่ยหยิบเอกสารมาบางอย่างมาให้ผมดูด้วยครับแล้วก็มีตัวเลขอยู่บนเอกสารนั้นด้วยซึ่งเอกสารนั้นคุณผู้ชมครับมันมีความสำคัญกับชีวิตอาจารย์ช้างใช่ เพราะเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ให้ตอบตอนนี้นะฮะมีความสำคัญกับชีวิตอาจารย์ช้างเพราะว่าอาจารย์ช้างที่มาตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือจริงๆทุกนายกเนี่ยกำกับดูแลตำรวจใช่ถูกต้องไหมครับครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะเอกสารนั้นคืออะไรแล้วทำไมถึงมีความสำคัญอย่างไรและอาจารย์จะสื่ออะไรจากเอกสารฉบับนั้นรอติดตามนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของอาจารย์ช้างต่อที่อาจารย์เบียร์ต่อนิดเดียวฮะอาจารย์เบียร์ฮะตอนนี้มัน5 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ TikTok ของเรานะฮะประเด็นที่อาจารย์เบียร์พูดถึงกรณีวิเคราะห์นะครับประเด็นที่คุณอนุทินนะฮะได้พูดบนเวทีแล้วบอกว่าเนี่ยเชิญวิญญาณของท่านบรรหารนะเข้ามาอยู่ในถ้วยแก้วอะไรแบบนี้นะครับก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ชมครับแต่ในประเด็นนี้นะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคุณท็อปวราวุธเนี่ยลูกชายของคุณบรรหารนะฮะท่านบรรหารเนี่ยก็บอกว่าอัดอั้นตันใจเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับท่านชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวไปฟังท่านนิดหนึ่งครับตอนนี้หน้าบ้านวราวุธโอ้โหเทลานคอนกรีตใหญ่เบ้อเริ่มเลยเอาไว้จอดรถทัวร์นะอีกวันก่อนเนี่ยนายกหนูมาพูดเรื่องอะไรนะไปเชิญดวงวิญญาณในบรรหารลงผีถ้วยแก้วคนก็เอาไปดราม่าด่ากันใหญ่ในสุพรรณเองก็มาว่าแถมมาบอกอีกว่าวราวุธยืนเป็นลูกชายยืนหัวล้ออยู่ได้ยังไงหัวล้อสิก็ฟังอยู่ตั้งแต่แรกว่านายกเขาพูดว่าอะไรถ้าใครไปฟังเนี่ยนะที่นายกท่านพูดเนี่ยท่านพูดว่าวันนั้นที่มาเนี่ยเมื่อวันที่27 ธันวาคมท่านนายกมาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่ท่านทำท่านไปไหว้อนุสาวรีย์พ่อบรรหารก่อนไปจุดธูปบอกพ่อบรรหารบอกว่าวันเนี้ยกำลังจะมาเอาวราวุธไปลงสมัครในนามภูมิใจไทยทำตามที่พ่อบรรหารได้สั่งเอาไว้เมื่อหลาย10 ปีที่แล้วก่อนแล้วสิ่งที่ท่านนายกพูดต่อมาก็คือว่าก็คุยกันเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ย
การที่สองสีพี่น้องมาอยู่ด้วยกันอนุทินกับวราวุธมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำตามที่พ่อบรรหารได้สั่งเอาไว้ฝากฝังเอาไว้ บอกว่าถ้าพี่ชายได้ดีมาดูแลน้องชายด้วย หรือว่าถ้าน้องชายได้ดีเนี่ยต้องทำงานเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ชายฉะนั้นวันนี้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนี่คือความประสงค์ของพ่อบรรหารแล้วนายกก็บอกก็ทำขนาดนี้แล้วยังจะต้องไปขอนายบรรหารอีกหรือนายบรรหารเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้วจะต้องไปดึงดวงวิญญาณของท่านกลับลงมาจะให้ดึงกลับลงมาใส่ในผีถ้วยแก้วมาบอกเองหรือไงว่าให้หรือไม่ให้นี่นายกเขาพูดอย่างนี้วราวุธถึงได้หัวลอกกากเพราะว่าไอ้คนบางคนมันก็ชอบย้ำโอ้ยนายบรรหารคงจะเสียใจหมดแล้วยุคบรรหารอะไรมันไม่ใช่นายกเขามาอธิบายให้ฟังมาอธิบายว่านี่แหละที่พูดเนี่ยเพราะว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ววันนี้คือทำตามที่พ่อบรรหารเคยพูดเอาไว้เนี่ยเราโอ้ยอัดอั้นมาตั้งหลายวันนะเห็นนะจะไปเถียงในโลกโซเชียลก็ไม่ไหวอย่างที่บอกนะให้ความเป็นธรรมกับคุณท็อปด้วยนะครับก็เปิดพื้นที่ขอบคุณมติชนนะสำหรับคลิปนี้นะครับท่านบอกว่าอัดอั้นตันใจมาหลายวันแล้วเผอิญเมื่อวานนี้นะครับยังไม่มีคลิปนี้เราไม่ได้เปิดนะเราเพิ่งรู้ใช่ไหมอาจารย์เบียร์เพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่อาจารย์เบียร์ได้วิเคราะห์ในประเด็นนี้ไปปรากฏว่าใน TikTok นี่5 ล้านกว่าวิวคุณผู้ชมครับถ้ามามองเจตนาในทางธรรมนะฮะถ้าเจตนาของคุณอนุทินก็ดีรวมกับคุณท็อปเองก็ดีก็คือเป็นเข้าใจตรงกันนะว่านี่เป็นการเหมือนให้เกียรติกันแบบคนกันเองอ่ะคนบ้านเดียวกันอ่ะไม่ได้คิดอะไรมากไม่เป็นไรใช่หรือไม่ในทางธรรมและมันยังผิดกาลเทศะหรือเปล่าถึงแม้เขาจะเข้าใจกันเองแต่นำเอาบุคคลสำคัญที่ท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยเอามาพูดในลักษณะแบบนี้อาจารย์เบียร์จะเสริมข้อมูลตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่สั้นๆนะครับส่วนอาจารย์วันวิชิตครับคืนหมาหอนเวลาเขาพูดกันนะคืนหมาหอนนี่คือโอ้โหก่อนเลือกตั้งนะหมาจะหอนปรากฏว่ามันมีคลิปออกมาที่ขอนแก่นนะอาจารย์วันวิชิตครับให้คนละพันไปเลยอาจารย์วันวิชิตคิดเห็นอย่างไรกับคลิปเดี๋ยวเราจะเปิดในช่วงหน้านะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับอยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่นะฮะรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์เบียร์นะฮะอาจารย์บรรวิชิตและอาจารย์ช้างนะครับนั่งสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับก็มีดราม่าต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นมีอีกหนึ่งดราม่าที่ผมไม่ได้พูดในช่วงแรกของรายการนะครับก็คือวันที่คุณไปเลือกดูดีๆนะคุณดูดีๆนะวันเลือกตั้งผู้สมัครสสเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่หนึ่งแต่การประชามติอาจจะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่ในละแวกเดียวกันนะครับอย่างพี่ฮาร์ดเบิร์ดกับฮาร์ดนะพี่ฮาร์ดสุทธิพงษ์เนี่ยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะว่าให้ข่าวบอกเนี่ยผมมาเลือกตั้งสสอยู่ตรงนี้แต่ทำประชามติมันห่างจากจุดเนี้ยไปประมาณ500 เมตรพี่ฮาร์ดก็ออกมาตั้งข้อสังเกตทำไมมันอยู่ไกลกันเหลือเกินเดี๋ยวมุมนี้อาจารย์วันวิชิตคิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะได้มาคุยกันแต่อาจารย์เบียร์ด้วยความเคารพครับอาจารย์เบียร์5 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับแล้วมันไหลขึ้นมาอีกนะฮะช่องทางอื่นๆรวมกันเนี่ยน่าจะหลายเกือบ10 ล้านวิวแล้วนะครับคุณผู้ชมกับประเด็นของคุณอนุทินที่พูดถึงท่านบรรหารแต่เพื่อความเป็นธรรมอาจารย์เบียร์ยังไม่ได้ฟังคุณอนุทินเต็มๆหรือเปล่าเดี๋ยวฟังคุณอนุทินเต็มๆบนเวทีครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์เบียร์วิเคราะห์หลังจากที่คุณท็อปออกมาพูดเปิดใจบอกอัดอั้นละก็ขนกันเองบ้านกันเองเขาไม่มีเจตนาที่จะมาล้อพ่อผมหรอกอะไรประมาณนี้ฟังคุณอนุทินพูดครับ
นำความร่ำรวยให้กับชาวสุพรรณบุรีเมื่อเดือนธันวาคมที่แล้ว มาครั้งนั้นผมก็ได้ไปกราบอนุสาวรีย์ของคุณอาบรรหารศิลปะอาชา 20 กว่าปีก่อนแถวๆประมาณปี 47-48 ท่านบรรหารศิลปะอาชาท่านได้กรุณาเรียกให้ผมไปพบท่านบอกอนุทินดูแลไอ้ท็อปมันด้วยอาฝากผมบอกโหผมจะไปมีปัญญาดูแลยังไงรับปากอาอย่าทิ้งกันเอ็งใหญ่เอ็งเอาไอ้ท็อปไปดูไอ้ท็อปใหญ่อาจะสั่งให้มันเอาเองไปดูมันไม่ใช่ถึงขนาดว่าไอ้ท็อปพ่อมึงฝากกูไว้เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลามาอยู่กูแล้วไม่ได้ท็อปการเมืองจากนี้ไปพี่ก็ต้องการน้องก็น่าจะต้องการพี่เราสองสีพี่น้องเดินไปด้วยกันตามคำสั่งของพ่อเรามึงจะให้กูจุดธูปเชิญอาบรรหารมาแล้วเข้าทรงกูเหรอมึงจะเอาขนาดนั้นเหรอกูต้องเขียนตารางกอไก่ถึงหอต้องคู่แล้วบอกอาครับผมขอทบมาได้ไหมแก้วมันก็จะเดินไปไม้มาลัยต่อเด็กไม้โทได้อาเขาอยู่บนสวรรค์แล้วมึงจะให้กูเรียกมาอยู่ในถ้วยนี่เหรอนี่ให้ความเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ท่านอนุทินพูดแบบนี้ก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาแล้วปรากฏอาจารย์เบียร์มาในรายการเมื่อวานนี้ก็มีการวิเคราะห์ใช่ไหมครับจากมุมของอาจารย์เบียร์เนาะแล้วก็แน่นอนเลยเปิดในมุมของคุณท็อปที่รู้สึกอัดอั้นเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วอธิบายเราได้เห็นคลิปแล้วอาจารย์เบียร์ครับมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมตรงนี้ไหมฮะหรือว่ายังคงความการวิเคราะห์แบบเมื่อวานนี้จริงๆมันก็ยึดตามเจตนาอาจารย์เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการพูดเล่นนั่นแหละพูดเล่นให้เกิดความรีแลกซ์ความผ่อนคลายในเวทีการพูดสาธยายอะไรของเขาก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องยึดโยงที่กาลเทศะเวลาและสถานที่ในการพูดหลายคนอาจจะพูดว่ามันลูกเขาไม่ซีเรียสคนอื่นก็ไม่ต้องไปซีเรียสแต่เราต้องไม่ลืมว่าคุณบรรหารศิลปะอาชาไม่ได้เป็นแค่พ่อของคนคนหนึ่งแต่เขาเป็นพ่อเมืองที่ดูแลเมืองสุพรรณด้วยแล้วมันมีคนหลายคนที่เคารพนอบนอบแต่เอาไปเทียบกับเลยนะไอ้ผีถ้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการเล่นเพอเจอร์มันเป็นเรื่องของความตลกโปฮามันไม่ควรที่จะเอาคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีคุณูปการในจังหวัดนั้นในประเทศนี้ไปพูดเล่นในแบบนี้อาจารย์ก็ยังยืนยันหลักการเดิมแต่อาจารย์เข้าใจเจตนาแหละแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าสุดท้ายเมื่อคุณพูดอะไรถ้ามันเป็นคำเพ้อเจ้อมันเป็นคำพูดเล่นมามีโทษคนอาจจะไม่เชื่อถือคุณในคำพูดแล้วคุณต้องรับผลจากการกระทำสุดท้ายเขาก็ต้องรับผลจากการกระทำด้วยต้องยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเราตัดสินใจพิจารณาแล้วว่าสิ่งนี้สามารถพูดได้เป็นการพูดเล่นลูกเขาไม่คิดอะไรไม่มีใครว่าอะไรเลยแต่สุดท้ายถ้ามีคนตำหนิคุณต้องรับผลจากการตำหนินี้ให้ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณอนุทินไม่ได้มีอะไรกับลูกคุณบรรหารเราแค่วิพากษ์วิจารณ์ตามเหตุตามผลแล้วอาจารย์ก็ตำหนิติติงตามธรรมว่าเนี่ยมันเป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปเวลาจะพูดอะไรมันจะพูดแค่เอาสนุกเอามันในเวทีไม่ได้มันจะต้องมีสติสัมปชัญญะแล้วรู้กาลเทศะว่าเฮ้ยคนสุพรรณมันมีอีกหลายคนนะที่มีความเข้าใจเป็นความสนิทสนมแต่ความสนิทสนมในเวลานั้นมันมีคนกี่คนล่ะที่นั่งฟังอยู่แล้วมันมีสื่อโซเชียลที่มันจะลากออกไปอีกหลายคนทั้งมีคุณอนุทินหรือทีมอะไรเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้มีแค่คนชอบในเวทีมันอาจจะเฮ้ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันมีคนเกลียดที่พร้อมจะใส่ร้ายป้ายสีมีคนเกลียดที่พร้อมจะดูถูกดูแคลนและพร้อมจะหยิบประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาเป็นประเด็นซึ่งในทางการเมืองมันเป็นประเด็นให้ทุกหมดอยู่แล้วแต่ถ้าในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่มีประเด็นอะไรที่จะเอาไปเป็นติดค้างในใจก็ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปก็แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรอาจารย์วันวิชิตการเมืองเราจะเห็นหลังๆคุณอนุทินก็ดุดันขึ้นในการที่จะขึ้นเวทีปราศัยต่างๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งครั้งที่เราเห็นบทบาทคือเราไม่ค่อยเห็นคุณอนุทินเป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านี้นะฮะแต่เหมือนท่านต้องแบบพูดอะไรที่มันแรงขึ้นมันขึ้นในช่วงใกล้โค้งสุดท้ายผมมอง2ประเด็นถ้าเรื่องนี้ไม่อยากมีดราม่าก็ต่อที่ท่านอาจารย์เบียร์พูดเนี่ยง่ายที่สุดคือคุณอนุทินอาจจะขอโทษคนสุพรรณที่รู้สึกว่าคุณบรรหารในฐานะผู้สร้างคุณูปการเนี่ยนะโอเคในเรื่องครอบครัวเขาคุยกันรู้เรื่องเขาอาจจะไม่ติดใจอะไรแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อไม่นำไปสู่การขยายวงเนี่ยก็โอเคแหละคือก็ควรจะแสดงอะไรออกมาให้เห็นนะครับแต่ประเด็นที่2เนี่ยถ้าฟังเส้นเรื่องของคุณวราวุธกับคุณอนุทินที่เชื่อมโยงกันเหมือนว่าการฝากฝังผมก็มองว่าคุณบรรหารท่านก็มองขาดนะครับผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่การเมืองในรุ่นเจเนอเรชัน
รุ่นคุณบรรหารคุณสมัครคุณส ครับ เนาะเทียนทองแม้กระทั่งคุณวัฒนาอัศวะเหมเนี่ยเขาจะมองการเมืองในเจเนอเรชันรุ่นวัยของคุณอนุทินระดับวัยเทียบเนี่ยเป็นลูกเป็นหลาน แต่คุณวราวุธเนี่ยมีช่องว่างระหว่างวัยมาก การฝากฝัง หรือการที่ในอนาคตเขาอาจจะมองว่าการเมืองไทยเนี่ยมันก็คงยึดโยงว่าถ้าลูกไม่สามารถแบกภาระอันหนักยิ่งใหญ่เนี่ยก็ต้องมีคนที่จะเป็นที่พึ่งพาได้ ฝากผีฝากไข้ได้ในทางการเมือง นั่นคือประการหนึ่งแล้วประการต่อมาคือ การเพื่อสร้างชุดคำอธิบายว่า ความเป็นพรรคชาติไทยจนถึงชาติไทยพัฒนาเนี่ยในสุพรรณบุรีเนี่ยมันลง ครับ แข็งแรงมากตอกเสาไว้ลึกมาก ครับ การที่จะเปลี่ยนจากอีกพรรคที่อยู่มายาวนานหลายสิบปีไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องมีเส้นเรื่องเพื่อประกอบคำอธิบาย ครับ เพื่อจะไปทำงานกับภูมิใจไทย นั่นก็คือการพาคุณวราวุธพาเรื่องราวตรงเนี้ยให้ไปอยู่กับภูมิใจไทยในเรื่องเล่าแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้คือที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้พออาจารย์เบียร์วิเคราะห์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าวิวมันเยอะมากแล้วมันมีคลิปของมติชนของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คุณวราวุธออกมาพูดในประเด็นนี้ว่าเขาอัดอั้นตันใจนะฮะก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยถูกต้องไหมครับพอให้ความเป็นธรรมท่านก็ให้อาจารย์เบียร์มาช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมเพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่นะครับในสังคมตอนนี้เพราะฉะนั้นจบเรื่องนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายจบแล้วเราก็จะได้เดินหน้ากันต่อไปนะครับผมขอไปที่ประเด็นคืนหมาหอนกันนิดนึงฮะอาจารย์ช้างเคยได้ยินประเด็นนี้ครับผมเชื่อว่าตำรวจต้องเคยได้ยินแหละคืนหมาหอนอ่ะ ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เคยเห็นไหมที่ ก็ เขา บ เรี อย ก กคืน ว่า หมาหอนอ่ะว่าอยู่ดีๆมีคนแบบก่อนที่จะเลือกตั้งแล้วมีแบบอ้าวเฮ้ยเอาเงินมา คือการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็ทุกภาคส่วนทุกระดับในการเลือกตั้ง ครับ ก่อนหน้าที่มีเลือกตั้งระดับประเทศเลือกสสเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เพิ่งเลือกท้องถิ่น ครับ นะครับผมยกตัวอย่างว่าในพื้นที่ทั่วๆไปเนี่ยพวกอบตพวกเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการรับเงินเป็นเรื่องปกติมันเป็น อาจารย์เป็นตำรวจอาจารย์บอกว่านี่คือเรื่องปกติ ใช่ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการที่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง หมายถึง ก็เอาง่ายๆฮะใน สัมผัสแบบไหนฮะอาจารย์ เขาไม่กล้าเอามาให้ผมอยู่แล้ว แต่ที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองคือผมตรวจสอบนะครับจากการข่าวจากบุคคลทั่วๆไปที่รู้จักเนี่ยสมมุติว่าผู้สมัครเนี่ยอบตแล้วกันนะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งไม่เอ่ยนะว่าที่ไหน สมมุติว่ามีผู้สมัคร2 คนแล้วถามว่าคนไหนที่เป็นคนซื้อเสียงซื้อทั้งคู่ครับเพราะถ้าไม่ซื้อก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้เป็น ครับ แต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าในพื้นที่นี้เลือกกัน4 คน ครับ ไอคนที่ซื้อ2 คนแข่งกันไอคนที่ไม่ซื้อ2 คน ก็คะแนนแบบต้อยต่ำแบบทิ้งดิ่งเลย แต่2 คนเนี่ยมาวัดกันว่าใครน่าจะได้ แต่ว่ามันเป็นแคนดิเดตที่ว่าซื้อทั้งคู่ ครับ ราคราวนี้สมมุติพื้นที่เดิมในปัจจุบันเหลือแค่2 คน ก็ยังคงเป็นการซื้อทั้งคู่ แต่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยเป็นคนใหม่ แต่คนเก่าที่ซื้อแล้วเข้าไปทำงานไม่ได้ทำอะไรให้กับสังคม ไม่ได้ทำอะไรกับบ้านเมืองชุมชน ก็อด แต่ปรากฏว่าก็ยังซื้อทั้งคู่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ เพราะฉะนั้นไอ้คืนหมาหอนที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆมันก็น่าจะมีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเลือกตั้งในท้องถิ่นที่ผมว่าเนี่ยคือด้วยความที่สโคปพื้นที่เนี่ยมันจำกัด ครับ การซื้อเสียงการขายสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมันเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เงินเยอะ ครับ แต่สมมุติว่าเป็นในการเลือกสสในระดับพื้นที่เนี่ยที่มันมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่จำนวนประชากรเยอะ ถ้าเกิดว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะ มันก็เลยอาจจะมีข่าวมั้งครับที่บอกว่าณวันนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวทางการเงินผิดปกติ ถูกครับ แล้วก็มันมีเงินแบงค์ร้อยนะครับสะพัดอยู่ในตลาดการเงิน ซึ่งมันเป็นนัยยะที่แปลกๆนะหรือถ้าบอกว่ามันมีการจัดเตรียมเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่เกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้ง อันนี้มันก็น่าคิดว่าทำไมจะเป็นจำเป็นที่จะต้องเป็นช่วงนี้ และอย่างที่อาจารย์ช้างเคยมาในรายการเราเรื่องของพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์อะไรพวกนี้อาจารย์ก็จะให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับให้ระวังเรื่องพวกนี้นะฮะ ใช่ครับ ก็คือเงินเทาเงินสแกมเมอร์ ถูก กลายเป็นว่าสิ่งที่เรากังวลกลัวว่ามันจะไหลเข้ามาสู่การเลือกตั้ง ก็คือเป็นเงินพวกสแกมเมอร์เป็นเงินเทาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจารย์วันวิชิตแต่ก่อนที่อาจารย์วันวิชิตจะแสดงความคิดเห็นนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันนิดนึง ครับ เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นมีพลเมืองดีครับเขานำคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานนะเข้ายื่นร้องเรียนต่อกกตของขอนแก่นก็คือผอกกตที่ขอนแก่น ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหัวคะแนนนี่แหละนับเงินนั่งนับเงินแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน รายละพันรายละพันรายละพันนะฮะและมีเสียงกำชับชัดเจนเลยนะครับบอกว่าบัตรสีเขียวกาเบอร์2นะฟังครับ
สีเขียวตาเบอร์เนื้อค่ะ อันนี้นับซอยเนี่ยมันติดกัน เป็นคลิปของพื้นที่ไหนครับ ทราบเบื้องต้นนะครับเป็นเขตเลือกตั้งที่ 9 นะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ไม่รู้ว่า ทางด้านของกกตเขาจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่นี่เสียงของคืนหมาหอนมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอาจารย์ไม่ประหลาดใจใช่ไหม แต่ว่าจริงๆต้องมองแบบเป็นกลางนะครับ ยังไง คือมันต้องมีพยานหลักฐานแล้วต้องทำการสืบสวน ถ้าเราไปเห็นว่าเขาพูดแบบนี้และระบุเจาะจงว่าต้องเป็นพรรคนี้เลือกเบอร์นี้เนี่ยมันก็ยังเชื่อไม่ได้ แต่โอเคเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องพิสูจน์ ต้องไปพิสูจน์ เพราะเกิดว่าถ้าเกิดเราเชื่อทั้งหมดจากหลักฐานที่เห็น มันก็อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสี อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้นะครับในคลิปแค่นี้เนี่ยมันไม่อาจจะตัดสินได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งตามเลขตามเบอร์ที่กล่าวถึงกระทำการทุจริตเลือกตั้งแต่อันนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วต้องทำงานให้ถึงที่สุดในการตรวจสอบก็คือกกต.ถูกครับ ถูกต้องไหมฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะคนที่อยู่ท้ายคลิปนะอาจารย์วรวิชิตท่านผู้นี้คือคุณวัชระศรีสารนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ขอนแก่นนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าท่านเป็นคนรับไม่ใช่นะท่านเป็นคนมายืนยันว่ามันมีอยู่ที่เขตนี้แหละอยู่ที่ตำบลเก่างิ้วอำเภอพลซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ 9 ของขอนแก่นนะครับอาจารย์วรวิชิตก่อนที่ผมจะไปที่คุณเบียร์เพราะว่าหมอปลามาในรายการก่อนหน้านี้นะอาจารย์เบียร์หมอปลาบอกว่าถ้ารับเงินเขามาหมายถึงชาวบ้านนะถ้ารับเงินเขามาแล้วไปกาตามที่เขาบอกอันเนี้ยบาปเพราะคุณกำลังจะเอาคนที่โกงกินบ้านเมืองเข้ามาบริหารประเทศแต่ถ้ารับเงินเขามาแล้วไม่กาให้เขาไปกาให้คนอื่นอันนี้ไม่บาปนี่คือมุมหมอปลาพูดไว้ในรายการนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ถามอาจารย์เบียร์ว่าเอ๊ะตกลงรับเงินมากาไม่กามันมีความผิดทางธรรมอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์วรวิชิตครับคลิปเมื่อสักครู่นี้แน่นอนอาจารย์ช้างพูดแบบชัดเจนต้องพิสูจน์แหละต้องพิสูจน์เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่าใครจะบ้าถึงขนาดแบบถ้าสมมติมีการซื้อจริงๆนะแล้วมาพูดด้วยนะคนละพันแล้วก็ให้กาเบอร์ 2แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้หรือว่าแอดอัดก็ไม่แน่ใจผมมองอย่างนี้ว่าเพื่อมันยากในการที่พิสูจน์เพราะบางทีเป็นการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเดี๋ยวนี้มันก็มีรูปแบบนี้เยอะนะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อนำไปสู่การเบี่ยงแต่ผมบอกว่าไม่ค่อยจะมีผลอะไรมากเพราะทุกพรรคก็ยิงกันหมดคุณทินบอกว่าช่วง48ชั่วโมงสุดท้ายจะหมาหอนเนี่ยผมว่ามันหอนจนเสียงแหบไปหมดแล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกๆที่มีพระราชกิจการให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยิงกันกระจายแล้วนะท่อน้ำเลี้ยงก๊อกแรกก็เปิดแล้ว1 2 3 4เขายิงอย่างต่อเนื่องเขาไม่มาทำ24ชั่วโมงสุดท้ายฮะมันประเจิดประเจ้อเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมนี่ก็คือหมาเสียงคอแหบคอแห้งกันหมดหอนไม่ไหวนะครับก็คือกลายเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือเปรียบเปรยว่าอันนี้มันน่ากลัวว่าเป็นการเป็นวัฒนธรรมการให้เป็นการซื้อเสียงเชิงวัฒนธรรมซึ่งมันคือที่คิดว่ารับเงินมาสมมุติว่าเราเลือกอยู่แล้วแต่ดันพรรคที่เราจะเลือกหรือบุคคลที่เราจะเลือกเนี่ยจ่ายมายิงมาก็ยังเลือกอยู่ดีไม่ใช่เลือกเพราะเลือกเขานะคือมันทุกพรรคเนี่ยดันมีกระสุนกันหมดนั่นก็กลายเป็นว่าประเด็นว่าเอาละจะมีความรู้สึกของคนที่ตื่นรู้ถึงความเข้าใจทางการเมืองมากขึ้นก็การเมืองมันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดก็จะการโหวตโนก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นสาระสำคัญที่สุดที่มันจะเปลี่ยนนะครับคือต้องดูต้นทางอย่างที่ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิชัยเนี่ยออกมาพูดว่าเส้นเงินที่มันเดินทางกันมาเนี่ยเบิกเงินผิดเป็นปกติแล้วไม่ใช่เพิ่งทำนะทำมาไม่ต่ำกว่า30 ปีที่ผมติดตามข่าวสารทางการเมืองแล้วเป็นช่วงในการเบิกเงินเนี่ยเพื่อเบิกในลักษณะเป็นแบงค์ย่อยเป็นธนบัตรแบงค์ย่อยแบงค์20แบงค์100เนี่ยก็ทำมานานแล้วแต่เหตุผลของการให้ข้อมูลคุณรู้ไหมให้อะไรง่ายมากเลยคือเวลาถอนหรือการไปเบิกเนี่ยเพื่อไปทำบุญทำกฐินทอดพระป่านั่นไงใช่ไหมฮะแล้วทุกคนที่ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์มาก็ใจบุญกันทั้งนั้นเหตุผลเดียวแต่ถามว่าที่พูดอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันรู้สึกขันขืนนะทั้งขมขื่นแล้วก็ขำขันด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเงินจะไปทำอะไรในช่วงเทศกาลอะไรแบบนี้แต่เขาก็ต้องคืออะไรก็ต้องแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าโอ้ช่วงนี้ใจบุญกันเหลือเกินอะไรเงี้ย
เขาก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไร งั้นทุกคนทำกันหมดเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำมาพักใหญ่ๆแล้ว ทำมาไม่ต่ำกว่า20-30 ปีแล้วถ้าได้ผมติดตามข่าวสารทางการเมือง แล้วรับรู้จริง ๆ ว่าเป็นอย่างนั้นด้วย โอเค ดังนั้นผมคิดว่าการที่มาเปิดมาแฉผมคิดว่าสังคมตื่นรู้เรื่องข้อมูลเรื่องพวกนี้มันควรจะพูดเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนั่นก็แสดงว่ามันยิงกันหนักจนกลายเป็นว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมันไม่ควรยอมรับเป็นเรื่องปกติคุณทิน ทางธรรมว่าอย่างไรอาจารย์เบียร์กับคนที่รับเงินมา ผมไม่รู้นะว่าอาจารย์จะวิเคราะห์ยังไงนะครับแต่หมายความว่ารับเงินมากาให้เขารับเงินมาไม่กาให้เขาหรือรับเงินมาเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่อย่าลืมนะฮะการรับเงินมาแล้วกามันคือกำหนดอนาคตของประเทศนะครับ ประเด็นคือมันไม่ต้องไปพูดถึงกาไม่กาเลย มันผิดตั้งแต่ตอนรับแล้ว อ้าวอย่างนี้คุณผู้ชมผิดตั้งแต่ตอนรับแล้ว ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นอย่างไรอาจารย์วิเคราะห์ยังไงขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับผิดตั้งแต่ตอนรับแล้วเพราะอะไรยังไงสักครู่เดียวครับใครที่มองหาเครื่องปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับเชฟขอแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro เครื่องนี้นะครับซึ่งปั่นได้หลากหลายเมนูจาก Seeker Electric นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับและเครื่องปั่นนี้มีขนาดใหญ่พิเศษถึง2 ลิตรปั่นได้เยอะเร็วแรงละเอียดนะครับและที่สำคัญนะครับมอเตอร์ผลิตจากทองแดงทนอึดปั่นต่อเนื่องทีเดียวจบไม่ต้องปั่นหยุดระหว่างปั่นนะครับเรายังสามารถเติมส่วนผสมทางช่องด้านบนนี้ได้และใช้แท่งคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันและด้วยพลังมอเตอร์สูงถึง 2,500 วัตต์ปั่นได้ละเอียดรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือการปั่นในปริมาณเยอะๆและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายจึงทำให้ปั่นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่นพลังสูงเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric เรามากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์วันวิชิตนะฮะรวมถึงอาจารย์ช้างนะครับเข้าประเด็นเลยนะฮะอาจารย์เบียร์ผิดตั้งแต่รับแล้วผิดตั้งแต่รับเงินซื้อเสียงแล้ว ใช่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปตอนนั้นอาจารย์เคยมีคนพยายามซื้อเสียงอาจารย์บ้างไหมฮะ ยังไม่มีนะของอาจารย์ไม่น่ามีใครกล้ามั้งเพราะอาจารย์ปากสว่าง คงไม่มีใครกล้ากับอาจารย์เลยนะเพราะเวลาอาจารย์อะไรอาจารย์พูดหมดอ่ะเดี๋ยวก็มาเล่าให้คนอื่นฟังเดี๋ยวก็จะแตกตื่นอีกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับเนี่ยอาจารย์พยายามพูดกับคนในไลฟ์สดอาจารย์ตลอดเวลาทั้ง FC ทะลุสิทธิ์ว่ารับไม่ได้ เพราะว่าการที่รับเงินเนี่ยเจตนาของเงินมันผิดมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นการใช้เงินสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยรับมาอย่างหลายคนพยายามพูดว่ารับไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่สุดท้ายก็ไม่ต้องไปกาเราฉลาดแต่ความเป็นจริงเราหนังโง่ที่สุดเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอาจารย์ก็เห็นมันก็เข้าไปนั่งกันในสภาทุกคนที่พรรคที่ซื้อก็ต่างคนก็ต่างได้เข้าไปเพราะสุดท้ายแล้วมันไปรวมตัวกันไงมันไปรวมตัวกันแล้วมันเข้าใจว่าการซื้อเสียงแบบเนี้ยมันเกิดประโยชน์มันยังซื้อได้ถ้าการซื้อเสียงแล้วคนไม่เลือกทำไมมันยังซื้อกันอยู่ล่ะคำถามก็แสดงว่ามันจะมีบางคนซื้อบางคนไม่ซื้อและแสดงว่าไอ้ที่ซื้อแล้วมันไปเลือกเนี่ยแสดงว่ามันมากกว่าสิมากกว่าคนที่ไม่เลือกเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิดอยู่ดีว่าการซื้อสิทธิ์มันยังใช้ได้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังใช้ได้มันถือได้เข้าไปนั่งในสภาได้ไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเจตจำนงหรือเจตนาตั้งแต่ต้นของผู้ซื้อคือต้องการยัดเงินใต้โต๊ะเราเพื่อให้เราไปเลือกเขาจะเลือกไม่เลือกไม่ใช่ประเด็นแต่เจตนาของเงินนั้นน่ะมันเป็นเจตนาชั่วตั้งแต่ต้นของเงินนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าทรัพย์อันไม่บริสุทธิ์เมื่อนำไปทำสิ่งใดย่อมไม่เกิดความงอกงามไพบูลย์มันไม่ต่างจากอบายมุขมันเป็นทางเสื่อมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับเงินนั้นมาใครเสื่อมล่ะวันนี้เราอาจจะบอกนักการเมืองมันเสื่อมแน่เลยเพราะเราไม่เลือกไงแต่ความเป็นจริงตัวเราเนี่ยกำลังเสื่อมเพราะใต้คนเนี้ยมันมีโอกาสไปนั่งในสภาความชิบหายเกิดแก่ใครตัวเราเองนะสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาล่มจมที่ตัวเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับโดยเจตนาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำมันเกิดขึ้นตั้งแต่เจตนาของตัวเงินนั้นว่าเขาต้องการเอาเงินมาใช้สิทธิ์ขายเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงพระเจ้านั้นเขาพูดว่าเงินจำนวนเนี้ยให้เอาไปกินข้าวจะเลือกไม่เลือกค่าเสียเวลาเอาไปเถอะพี่เอาไปเลยเดินทางมีค่าน้ำมันเอาพี่เอาไปถูกต้องแต่ต้องบอกนะว่าจะเลือกไม่เลือกไม่เป็นไรให้แล้วให้เลยก็ให้แล้วให้เลยเรื่องไม่เลือกไม่เป็นไรเบอร์2นะให้แล้วให้เลยเบอร์3นะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเจตนาไงเพราะฉะนั้นถ้ามีการอ้างถึงเบอร์ขึ้นมาก็เจตนาในการให้เลือกเพราะฉะนั้นถ้ารับโดยอาศัยเจตนานี้ในการเลือกเขาก็ผิดอยู่ดีคำถามคือรับซื้อของโจรผิดไหมล่ะ
มันก็ผิดไงประเด็น เพราะฉะนั้นการรับซื้อแบบนี้มันไม่ต่างจากโจรเลยนะกำลังปล้นสิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิ์ในการไปใช้เสียง แต่ถ้าสมมุติเรายินดีเรายินยอมแล้วครับ มันไม่เกี่ยวกับยินดีหรือไม่ยินดี เสียงผมจะขายให้คุณก็เรื่องของผม เสียงดิฉันจะขายให้ก็เรื่องของฉัน ความเป็นสิทธิ์ตัวเนี้ยมันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมก็จริง ครับ แต่สิทธิ์โดยชอบธรรมนี้ไม่มีสิทธิ์ในการเอาไปขายกับใคร เหมือนสินค้าที่เขาแปะป้ายไว้อะห้ามซื้อขายได้เฉพาะแจกฟรีเท่านั้น มันระบุเลยไงเพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์ตัวเนี้ยมันได้มาแต่ไม่มีสิทธิ์ซื้อขายไง จริง มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ขายไม่มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ในการขายเสียง ฮะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเจตนามันจะหันไปทางไหน มันก็ชั่วเหมือนกันอยู่ดี แต่ถ้าสมมุติไม่รู้นะ ผมไม่รู้พักไหนนะ ถ้าสมมุติเกิดพักนี้ จ่ายตังค์เพื่อที่จะซื้อเสียงคุณซื้อสิทธิ์เสียงคุณเนี่ยแต่พอซื้อมาปุ๊บผมพัฒนาประเทศได้ดีขึ้นเลย GDP ก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย เศรษฐกิจดีทุกอย่างการท่องเที่ยวดี อันนี้โอเคไหม คำถามคือมันจริงไหมอ่ะก็เราก็เห็นที่ผ่านมานักการเมืองทุกพรรคการเมืองต่างคนต่างพูดนโยบายที่มันเวอร์วังอลังการฉันจะทำได้เท่านั้นเท่านี้แต่สุดท้ายมันทำได้ไหมล่ะเราก็รอนโยบายเหล่านั้นมาไม่รู้จะต่อเท่าไหร่คำถามคือเราจะเอาความเชื่อมั่นเหล่านั้นมาจากเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราอาจจะถึงสอนเสมอว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าเรายังทำการเมืองเราบอกว่า เราไม่ต้องการนักการเมืองโกง เราไม่ต้องการนักการเมืองชั่ว แต่เรารับเงิน มันชั่วตั้งแต่เราอะคำถามอะ แล้วสุดท้ายแล้วมันจะได้นักการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราอยากให้การเมืองดีมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ไม่ต้องไปหวังคาดหวังกับนักการเมืองเลยคาดหวังที่ตัวเองยังคาดหวังไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนที่รับเงินมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันคาดหวังอะไรไม่ได้เลยมันไม่ต่างจากนักการเมืองที่เข้าไป แล้วไปได้อะไรอ่ะบริษัทเดิมในการทำทุกโครงการของรัฐบาล เราได้นักการเมืองที่ไปหัวไปรับเงินใต้โต๊ะสุดท้ายมันไม่ต่างจากที่เราไปรับเงินใต้โต๊ะจากเขามา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ควรจัดการทำตั้งแต่ต้น ถ้าเราสามารถไม่รับใครจะซื้อได้ สุดท้ายการซื้อพวกนี้มันจะหายไปหมดเลย แล้วมันจะไม่มีใครกล้าซื้ออีกเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรับเงิน แต่ถ้ารับเงินเอาเงินมาสุดท้ายถ้าเขาได้ มันก็จะมีการซื้อแบบเนี้ยแล้วมันก็เป็นตัวการันตีเป็นหลักฐานชัดเจนว่าการซื้ออย่างใช้ได้ เพราะมันยังมีการซื้อไง บาปทั้งคนซื้อและคนขายใช่ไหม บาปทั้งคู่โดนทั้งคู่ กรรมย่อมตามสนอง แต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่อาจารย์เบียร์เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะ รูปแบบการรับผลเนี่ยทำแบบไหนได้แบบนั้นสมมุติอาจารย์ยกตัวอย่าง3 ท่านนี้วันหนึ่งมีโอกาสไปเลือกตั้ง แล้วเคยซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีวิบากกรรมเรื่องนี้ไว้ ปรากฏวันหนึ่งไปลงเลือกตั้งใจดีมากเลยเจตนาดีอยากช่วยเหลือสังคม ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลย เราจะไปเจอไอ้คนพวกเนี้ยปาดหน้าเค้กเราหมดเลย แล้วไปเจออีลูกคนที่ซื้อเนี่ย โอเค มันยอมรับเงินหมดเลยแล้วมันไปกาให้คนนี้หมดเลยสุดท้ายเราตั้งใจดีแต่เราไม่ได้ อันนั้นคือ นี่แหละวิบาก โอเคคุณผู้ชม อย่างนี้นะฮะอาจารย์วันวิชิตครับ 48 ชั่วโมงโค้งสุดท้ายก่อนหย่อนบัตรในวันอาทิตย์นี้ ครับ ทางมุมรัฐศาสตร์ครับพรรคการเมืองก็มักจะงัดกลยุทธ์ต่างๆ วิชามารต่างๆ ออกมาใช่หรือไม่แล้วมีอะไรยังไงบ้างอยากให้อาจารย์วันวิชิตช่วยวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะรวมถึงสลิปเขาเรียกว่าสลิปเอกสาร ครับ ที่อาจารย์ช้างเอามาด้วย บอกไปเลยฮะคือสลิปอะไรฮะ สลิปเงินเดือนล่าสุด และต้องการที่จะให้คุณผู้ชมเห็นแหละฮะ ก็อยากจะให้เห็นเพื่อจะให้นายกคนต่อไปได้พิจารณาปัญหาของตำรวจ โอเค และยังมีประเด็นของเจ็ตหรูที่บอกว่าขนเงินที่เขาอ้างว่าขนเงินนั่นนะครับ ขนเงินไปทำอะไรเป็นกระสุนในการจ่ายในพื้นที่หรือเปล่า เรื่องนี้มีคำตอบจากเจ้าของเครื่องบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันในออนไลน์ครับสำหรับทีวีครับขอบคุณทุกท่านก่อนครับขอบคุณครับ ครับ เจอกันออนไลน์นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงสวัสดีครับ อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับอาจารย์บรรวิชิตนะครับอาจารย์ช้างและอาจารย์เบียร์นะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเราถามท่านนะฮะถามแบบง่ายๆเลย8 กุมภาพันธ์นี้นะครับคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร ตัดสินใจได้แล้วยังไม่ตัดสินใจหรือตัดสินใจยังไม่ได้นะก็โหวตกันเข้ามาครับตอนนี้โหวตเข้ามาประมาณสัก 4,000 กว่านะฮะขอวันนี้สัก10,000นะฮะคุณผู้ชมครับเอาละพูดคุยกันต่อไม่เสียเวลาละเพราะเป็นศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเลือกตั้งแล้วนะครับคุณผู้ชมผมถามอาจารย์วันวิชิตเลยนะครับในทางรัฐศาสตร์ช่วง 48 ชั่วโมงก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับมักจะมีการงัดกลยุทธ์ต่างๆ วิชามารต่างๆ หรือเปล่าจากพรรคการเมืองเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงให้โหวตพรรคของตัวเอง ให้โหวตคนของตัวเอง
ที่ออกมาใช้มีกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างอย่างวันนี้คือวันที่แต่ละพรรคโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆเขาใช้เลือกเป็นปราศัยวันสุดท้ายนะครับในการที่จะขึ้นดีเบต แล้วก็ต้องเป็นการผลิตประเภทวรรคทองคำสำคัญโคดดิ้งคำสำคัญ เพื่อตราตรึงเพื่อสะกดให้คนแบบเชื่อว่าเขาไปแล้วจะทำนู่นนั่นนี่1 2 3 4 wording ต้องจำง่ายนะครับแต่คราวนี้ผมว่าการเมืองไทยมันเดินทางไปมากกว่าที่ว่าไม่เพียงพอที่พรรคการเมืองจะชนะแล้วเพราะคนจะมองไปถึงว่าถ้าคุณชนะคุณจับมือใครนี่คือความคาดหวังของประชาชนในสเต็ปที่2ใช่ไหมฮะว่าต้องจับสีนั้นสีนี้เพราะคนเริ่มมองความเป็นจริงเป็นความข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าไอ้พรรคที่เราเลือกมันไม่สามารถแบบ251เสียงโดยลำพังหรอกไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวใช่มันก็จะมีเงื่อนไขด้วยความเงื่อนไขที่ FC หรือแฟนคลับบอกว่าจะต้องจับกับนั้นไม่จับกับนี้เนี่ยอันนี้เป็นความซับซ้อนตรงหนึ่งแต่นักการเมืองก็ถือว่าเมื่ออำนาจประชาชนให้เขามาแล้วเป็นเรื่องที่เขาต้องไปดีลกันต่อดังนั้นในช่วง48ชั่วโมงพึงระวังนอกจากนั้นแล้วจะต้องไม่เพี้ยงพล้ำในแง่ไปพลาดในการให้สัมภาษณ์โอเคตอนนี้พยายามจะขุดคลิปเก่าๆหรือหาประเด็นเพื่อทบทวนวรรณกรรมหรือไทม์ไลน์ดิจิทัลฟุตปริ้นต่างๆว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วพูดอะไรไว้นะครับแต่ขณะเดียวกันผมคิดว่าจนถึงกระทั่งวันที่8วันเลือกตั้งก็ตามผมอย่างนี้คุณทินผมไม่ค่อยได้มองเรื่องของประชาชนในเรื่องของที่ว่าจะเกิดว่าจะตัดสินใจไม่ตัดสินใจใครประชาชนเนี่ยตอนนี้โฟกัสไปเรื่องความห่วงใยเรื่องการจัดการเลือกตั้งอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับโดยพื้นฐานผมก็เชื่อว่ากกตไม่ได้ทำหน้าที่เอ็นเอียงกับใครเป็นพิเศษเพราะว่าคนจับตามองมีกล้องมีการอะไรติดตามอยู่แล้วแต่การทำหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกมากกว่าแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นปฏิกิริยาเร่งให้คนออกมาใช้สิทธิ์ให้เยอะนะครับเยอะมากนะครับเพราะอย่างนี้นะคุณทินตอนนี้ในทางรัฐศาสตร์ผมวิเคราะห์ได้อย่างหนึ่งการเมืองเนี่ยหลายคนบอกคาดหวังว่าเป็นเรื่องของอยากจะมีคะแนนออร์แกนิกเยอะๆแต่ผมคิดว่ามันออร์แกนิกอย่างไรก็ตามมันต้องมีออร์แกไนซ์ควบคู่กันด้วยออร์แกนิกสู้กับออร์แกไนซ์หลายคนบอกว่าแต่ถ้าจะมองชั้นเดียวเชิงเดียวว่าออร์แกนิกคะแนนธรรมชาติออร์แกไนซ์เป็นเรื่องของคะแนนจัดตั้งไม่ใช่ออร์แกนิกก็ต้องมีการจัดตั้งเหมือนกันและออร์แกไนซ์ในตัวของในพลังจารีหรือพลังที่เขาเรียกว่าเสรีนิยมมันก็มีออร์แกนิกในตัวเพราะว่ามันก็ต้องมีการเรื่องรณรงค์ว่าถ้ากาพรรคนั้นคือการแบบยุทธศาสตร์กาอย่างการคาดหวังของการที่จะเป็นรัฐบาลดังนั้นในทางการเมืองสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าผลออกมายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติว่าโดยมารยาทพรรคการเมืองที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ที่จะเชื้อเชิญทาบทามใครในห่วง60 วันที่กกตจะต้องดูพิจารณาเป็นเขตเพราะว่าให้อำนาจกกตเนี่ยในการดู60 วันตรงนี้นั้นในช่วงนี้ใครเป็นอันดับหนึ่งก็ใช้ห่วงเวลาเนี่ยในการทาบทามเทียบเชิญกันนะครับอันนี้คือหลังจากวันที่8วันที่9เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างคีย์เวิร์ดในวัน2 วันนี้แหละ ที่จะตาตึงอยู่ในหัวใจของประชาชนเพื่อที่จะให้เขาจำถูกต้องตอนที่เข้าคูหาถูกต้องไหมครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของที่เขาว่ากันกระสุนเนาะกระสุนอาจจะตอนนี้มันเป็นกระแสกับกระสุนใครจะมาแรงกว่ากันนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับเพจ CSILA ออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้นะครับคุณผู้ชมข้อมูลวงในเขาบอกว่าส่งข้อมูลกันมามีนักการเมืองไทยระดับรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อย่อบิ๊กสอเสือซื้อเครื่องบินส่วนตัว Gulfstream G550 จากเบนสมิธมูลค่าจริงนะฮะราว800 ล้านบาทนะครับผ่อนเดือนละ100 ล้านบาทแต่แจ้งต่อปปชว่าซื้อมาเพียง30 ล้านบาทบนตัวเครื่องนะครับมีอักษรย่อชื่อนามสกุล SRJ ล่าสุดนะสายข่าวแจ้งว่าเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานบินลำเลียงกระสุนไปยังเป้าหมายต่างๆในทางภาคเหนือและอีสานเขาเขียนอย่างนี้นะครับจึงขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเส้นทางนะการได้มาของ private jet ก็คือ Gulfstream ลำนี้เนี่ยของบิ๊กสอเสือว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่และมีความเชื่อมโยงกับนายทุนเทาหรือกระบวนการผิดกฎหมายหรือเปล่านี่ครับเพจ CSILA อาจารย์ทั้ง3ท่านออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็มีรูปภาพของ Gulfstream นะฮะ Gulfstream G550 ลำนี้นะครับลำนี้ถ้าปีใหม่ๆหน่อยนะฮะราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก1,000 เกือบ 2,000 ล้านบาทนะลำนี้นะครับเป็น private jet ที่หลายคนใช้นะรู้สึกอีลอนมัสก์ก็มีลำหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาใช้แม้แต่ไมเคิลจอร์แดนนักบาสก็ใช้รุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมปรากฏล่าสุดฮะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับให้สัมภาษณ์ชี้แจงเลยครับเนี่ยลำนี้เห็นไหม HSSRJ นะครับชี้แจงว่าตอนนั้นอยากได้เครื่องบินไว้ใช้งานและมีการพูดคุยกับเพื่อนจนเพื่อนแนะนำว่านายเบนสมิธกำลังจะขายเลยนำไปสู่การซื้อขายช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี 2567 ซึ่งเครื่องบิน Gulfstream G550 ลำนี้มีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณนะครับ862 ล้านบาทโดยได้นำเข้าและชำระภาษีมูลค่าเพิ่มต่อกรมศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วนประเด็นเรื่องการชี้แจงทรัพย์สินต่อปปช.ตนถือครองทรัพย์สินในเครื่องบินลำนี้ตามสัดส่วนมูลค่า30 ล้านบาทและได้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อปปช.ครบถ้วนตามกฎหมายแล้วส่วนมูลค่าที่เหลืออีกกว่า832 ล้านบาทนั้นเป็นการถือครองโดยกลุ่มญาติพี่น้องตามสัดส่วนพอนักข่าวถามคุณสุริยะว่ามีประเด็นที่เขากล่าวหานะครับว่าไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยลำเลียงกระสุนทางการเมืองเอาแบบตรงไปตรงมาคุณผู้ชมกระสุนก็คงไม่ต้องแปลเยอะนะคือเงินอะไปที่ภาคเหนือและภาคอีสานเพื่อใช้ในการเลือกตั้งเขากล่าวหาแบบนี้คุณสุริยะจะว่าอย่างไรท่านบอกว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอนครับกับประเด็นนี้เครื่องบิน Gulfstream อีกครั้งหนึ่ง HSSRJ คุณผู้ชมครับถ้ามีคำว่า HS นำหน้ามันคือเครื่องบินสัญชาติไทยครับ HS คือ Hotel Sierra ถ้าลำไหนเจอคำว่า HS อยู่ข้างหน้าและตามด้วยนามสกุลตอนท้ายเนี่ย HS มันคือประเทศไทยส่วนอเมริกาจะขึ้นด้วยคำว่า N เพราะฉะนั้นเนี่ย HS คำนี้ก็คือเป็นเครื่องบินของไทยจดทะเบียนที่ไทย HS เห็นไหมจะมีคำว่า HS แล้วก็ SRJ อันนี้แล้วแต่ข้างหลังคุณจะเป็นรหัสอะไรก็แล้วแต่ถ้า HS มันคือสำหรับประเทศไทยตัว N สำหรับอเมริกานะครับโอเคอันนี้คือการชี้แจงแบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจอันนี้ท่านชี้แจงแบบนี้แล้วนะครับส่วนสัดส่วนในการถือ30 ล้านจากมูลค่าจริงเนี่ย800 กว่าล้านอันนี้ท่านอธิบายแบบนี้แล้วก็เข้าใจว่าปปช.ก็คงตรวจสอบเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าโอเคก็ชี้แจงในกรณีนี้ในประเด็นที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับที่มันมีเพจ CSI LA ออกมาผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับไปกรณีของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านไปสักการะพระบรมธาตุและศาลหลักเมืองนะครับมีการห่มผ้ารอบองค์พระบรมธาตุด้วยนะครับโดยคำปราศัยเด็ดของคุณอนุทินก็คือการทักทายพี่น้องชาวใต้เป็นภาษาใต้แหล่งใต้แล้วว่าเถอะบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องเล็กแต่ความเจริญของประเทศเป็นเรื่องใหญ่และพูดทีเล่นทีจริงว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองคอนจนได้เป็นนายกมาแล้วและท่านยังมีการโชว์นะครับองค์จตุคามรามเทพที่พกมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงปราศัยบางช่วงบางตอนครับผมก็มาเมืองคอนบ่อยมากมากราบพระธาตุมากราบหลักเมืองนี่รู้จักบอวันนี้มาเมืองคอนนะนี่เอามาโชว์ว่าผมไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนเมืองคอนเหมือนกันแล้วก็ขอนู่นขอนี่ขอแล้วขออีกขอไปขอมาท่านก็ให้เป็นนายกแล้วไงอาจารย์เบียร์ครับเข้าประเด็นเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยชัยให้ประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ครับอาจารย์ขอเป็นนายกบ้างได้ไหมล่ะ ถ้ามั่นใจว่าขอได้จริงนะอาจารย์ขอเป็นบ้างคำถามคือทำไมมีท่านคนเดียวที่ได้เป็นล่ะคำถามเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลแต่มันเป็นจากการกระทำของตัวท่านเองที่จะทำให้ท่านเนี่ยปีนป่ายไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพราะสุดท้ายมันเป็นไปตามความสามารถเป็นไปตามการกระทำไม่ว่าจะทุจริตจะสุจริตก็เป็นความสามารถของตัวท่านเองในการเดินไปสู่จุดที่เป็นนายกเพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่ออะไรเนี่ยอาจารย์ไม่ก้าวล่วงตรงนั้นได้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อเป็นความเห็นของตัวเขาแต่ความเป็นจริงการจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือความคนหนึ่งจะขึ้นไปบริหารประเทศเนี่ยมันควรจะต้องมีลักษณะหนึ่งที่ควรจะอยู่บนหลักเหตุผลว่าตัวเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ได้ด้วยเหตุผลอะไร ไม่ใช่ว่าได้จากการที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้มาเป็นนายกถ้าไม่งั้นทุกคนมันก็จะไปขอกันหมด เพราะว่าอะไรกูอยากจะเป็นนายกบ้างไม่งั้นมันก็เหมือนกับแบบเวลาเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาถูกหวยงั้นกูไปไหว้บ้างกูจะได้ถูกบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับพอถูกหวยปุ๊บโอ้โหเขาบอกไปไหว้ที่ไหน ก็นั่นไง อะไร สุดท้ายแล้วมันถูกไหมล่ะมันก็ไม่ถูกอยู่ดีมันก็ถูกกินเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการที่เป็นนายกต้องบอกว่าควรคือระดับคนเป็นนายกมันไม่ควรไปนั่งเล่าให้ใครฟังว่าเนี่ยตัวเองมาเป็นนายกได้เนี่ยเพราะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะเขาโดนบันดาลให้เราเป็นนายกแต่คนเป็นนายกมันควรมีวุฒิภาวะในการที่จะบอกว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไรเรามีวุฒิภาวะยังไงมีประสบการณ์ยังไงเราถึงได้ขึ้นมาเป็นนายกได้ทุกวันนี้มันควรจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้อันนั้นมันเป็นในมุมมองของความเชื่อมันไม่ควรจะเอามาประกาศให้คนรับรู้มันก็กลายเป็นว่าคนในประเทศเราจะยิ่งงมงายไร้สาระไปกันใหญ่เพราะทุกวันนี้ความงมงายก็กินประเทศเรากัดกินกัดก่อนประเทศเราก็มากพออยู่แล้วเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักการและเหตุผลถ้านายกสักคนหนึ่งอยู่กับการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลโดนบันดาลแล้วประชาชนจะอยู่กันยังไงเวลาจะทำอะไรต้องไปขอพรต้องไปโดนบันดาลต้องไปบนบานศาลกล่าวเพราะว่าจะได้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตถ้ามันสำเร็จจริงอย่างว่าแล้วรัฐบาลแจกเงินทำไมคำถามมานั่งจะมานั่งแจกเงินกันมานั่งตัดเงินกันเอาเงินไม่รู้กี่พันละมานั่งแจกเงินประชาชนก็ให้ทุกคนไปขอสิจะได้ไม่ต้องให้รัฐบาลจ่ายไงจะต้องมาเสียภาษีกันแพงๆเพื่อให้รัฐบาลเอาภาษีมาแจกจ่ายประชาชนมาแก้ไขวิกฤตทำไมถ้างั้นก็ไม่ต้องเก็บภาษีไปขอเทียบเทวาอย่างที่ว่าแล้วขอให้เงินมันไหลเข้าคลังแล้วก็เอามาบริหารจัดการประเทศก็ได้ไม่ต้องเก็บภาษีประชาชนก็ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์มองถึงวุฒิภาวะในการเป็นนายกว่าการที่มานั่งมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่พึ่งพานโยบายมาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่เชื่อในการกระทำของตนเองอาจารย์ว่ามันดูไร้สาระไปนิดหนึ่งเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามเหตุว่าสุดท้ายแล้วการจะพูดอะไรก็ต้องมีสติในการพูดไม่ไปยึดโยงกับความเชื่อมากเกินไปแล้วต้องให้เหตุผลว่าที่แท้จริงแล้วที่ได้เป็นแบบนี้เพราะอะไรกันแน่ครับอาจารย์ช้างครับการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะอาจารย์วรรณวิชิตอาจารย์เบียร์กับคุณผู้ชมครับแต่การเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าในมุมของตำรวจก็คือเป็นการเลือกนายใหญ่ของตำรวจทั้งประเทศเลยเหมือนเลือกผู้บังคับเหมือนผู้บังคับบัญชาใช่เพราะว่าท่านต้องมานั่งเป็นหัวโต๊ะประธานถูกต้องไหมฮะกตร ใช่ครับ ตำรวจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่อาจารย์2 บทบาทเนาะอาจารย์ก็เป็นทั้งอาชีพตำรวจเป็นอาจารย์ที่สอนตำรวจอีกทีนึงใช่ครับและในฐานะประชาชนนะครับอาจารย์ผลิตตำรวจรุ่นใหม่ๆเยอะอาจารย์อยากเห็นนายกแบบไหนที่จะมากอบกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจไทยเราเคยคุยประเด็นนี้กันนะเนาะว่าตำรวจไทยในสายตาประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหคะแนนต่ำเหลือเกินครับอาจารย์เชิญครับก็คือในส่วนมุมมองของผมนะครับวันนี้เนี่ยผมทัศนะส่วนตัวคือการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเลือกนายกโดยตรงใครจะได้เป็นนายกมันขึ้นอยู่กับกระบวนการการจัดตั้งรัฐบาลการพูดคุยระหว่างพรรคการเมืองว่าสัดส่วนนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยลงตัวหรือไม่ดังนั้นเนี่ยพรรคที่มีคะแนนเสียงที่ได้เป็นมากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นพรรคที่ได้นายกอันนี้เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นอาจารย์มองกันเลยวิเคราะห์แบบนั้นหมายถึงว่าพรรคอันดับหนึ่งอาจจะไม่ได้มีนายกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสว่าพรรคไหนจะได้ที่1ที่2ที่3แต่ผมสนใจตรงที่ว่าท่านใดจะมาเป็นผู้บังคับบัญชาของผมในอนาคตที่มาคุมชะตากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นปีทองของตำรวจนะครับเรามีแต่ข่าวทองแบบไหนอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นทองหุ้มไม่ใช่ทองที่ขึ้นใช่ไหมอาจารย์มันไม่ใช่เป็นปีทองที่ตำรวจมีข่าวเฉามากที่สุดนะครับแต่ผมยังมองไม่เห็นว่าจะมีใครคนไหนเนี่ยพิจารณาปัญหาที่แท้จริงของตำรวจคือขึ้นชื่อว่าตำรวจนะครับคือผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยหลายต่อหลายคนอาจจะมองในทัศนะที่ว่าไม่ชอบเกลียดนะครับหรือว่ามองว่าการตั้งด่านการอะไรต่างๆคือเรื่องผลประโยชน์นะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเราเนี่ยปรับมาเยอะนะอย่างเช่นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับในเดือนนี้นะครับถึงเดือนมีนาเขาบอกว่าให้ว่ากล่าวตักเตือนก่อนที่จะทำการแจกใบสั่งหรือทำเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับเพราะเราก็เห็นใจประชาชนแล้วผมก็เชื่อว่าเนี่ยคือการสร้างมุมมองที่ดีให้กับประชาชนหรือในช่วงวันที่12ที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวนะครับแอป Police Care ซึ่งจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถ้าคุณโหลดแอปนี้ไว้ในกระเป๋านะครับในโทรศัพท์ของคุณเนี่ยเหมือนมีตำรวจดีๆอยู่ข้างเคียงคุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณตรวจสอบให้คุณเช็คนะครับแล้วให้คุณเนี่ยสามารถปรึกษาหารือหรืออะไรต่างๆได้กลับมาเรื่องของเราคือในส่วนของการเลือกตำรวจเลือกนายกเพื่อมาคุมตำรวจเนี่ยผมกำลังบอกว่าต้องเข้าใจปัญหาตำรวจก่อนดูปัญหาตำรวจพื้นฐานคือการออกตรวจของตำรวจที่เป็นตำรวจสายตรวจเรื่องน้ำมันลดนะครับ
มีให้อย่างจำกัดไม่ใช่ไม่มีนะมีให้อย่างจำกัดแต่มันจะพอหรือไม่ในการที่จะต้องเอาไปปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นตำรวจหลายๆคนเนี่ยต้องเติมน้ำมันด้วยเงินส่วนตัวของตัวเองแต่คราวนี้มาดูว่าไอ้เงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ1เงินเดือนนะครับมันพอหรือเปล่าแล้วถ้าไม่ใช่เงินเดือนแล้วจะไปเอาจากไหนนะครับไปขอนะครับผู้บังคับบัญชาผู้กำกับเนี่ยเขาจะเอาที่ไหนมาให้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ตำรวจบางคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องบริหารด้วยวิธีการที่ผิดคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่นั่งฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับมันก็มีในเรื่องของการรับเงินใช่ไหมครับผมก็มองว่าการที่ประชาชนรับเงินที่เป็นเงินที่เขามาซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับเราเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับตำรวจที่รับเงินหรอกครับประชาชนเนี่ยเปรียบเทียบนะในวันที่เขาเอาเงินมาซื้อเสียงคุณเนี่ยคุณเนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจดีๆนะครับมีผู้กระทำความผิดแล้วเงินมาให้ตำรวจจะปฏิเสธจะไม่รับหรือถึงขั้นอาจจะดำเนินคดีนึกไหมครับแต่คราวนี้เห็นด่ากันเหลือเกินว่าตำรวจไอ้นู่นไอ้นี่นะครับเรื่องรับเงินรับสวยอะไรต่างๆแต่พอถึงบทประชาชนน่ะทำหน้าที่ตัดสินอนาคตของบ้านเมืองคุณรับเงินหรือเปล่าถ้าคุณรับนะครับคุณอย่ามาด่าตำรวจเพราะนั่นน่ะคืออารมณ์เดียวกันบริบทเดียวกันและคุณต้องคิดนะเดี๋ยวนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งอาจารย์นะครับว่าทำไมเขาถึงเงินสะพัดในเงินที่เป็นแบงค์100แบงค์20อันนั้นอาจจะมองว่ามุมมองคล้ายๆทำผ้าป่าทำกฐินนะครับแต่คราวนี้เนี่ยจริงๆเชื่อว่าปัจจุบันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะเขาต้องซื้อกันที่หลักพันต่ำกว่าพันคือไม่ซื้อแต่เกินพันก็ไม่มีที่ไหนจะมาซื้อนะครับยกเว้นว่าพื้นที่ที่มันแข่งกันโหดจริงๆถ้าผมตั้งสมมติฐานเฉลี่ยว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับแต่คุณลองมองมุมอีกมุมนึงธุรกิจบางประเภทนะครับซึ่งเป็นธุรกิจในด้านมืดของสังคมไทยเราเนี่ยเช่นการซื้อบริการทางเพศอันนี้อย่าปฏิเสธว่าไม่มีจริงนะครับแต่เขาไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไม่รู้นะหรือในโซเชียลในอะไรอาจจะมีการซื้อบริการในประเภทนี้ใช้เงินประมาณ 1,500 บาท 2,000 นะครับซื้อจิตวิญญาณของคุณนะครับที่จะต้องไปอยู่กับใครที่ไหนไม่รู้ประมาณ1ชั่วโมง 1,500 2,000 แต่ถ้าใช้เงินซื้อสิทธิ์ขายเสียง 1,000 บาทนะครับคนเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่กับคุณถ้าตามวาระคือ4 ปีแล้วค่าของคุณเนี่ยถ้าเทียบกับแบบนั้นคุณมีค่าแค่ไหนคุณมีค่าเท่านั้นเองเหรอ 1,000 บาทที่เข้ามาซื้อสิทธิ์ขายเสียงคุณแล้วก็จะต้องมาดูแลมาอะไรต่ออะไรต่างๆกับคุณนะครับคือตำรวจจริงๆเนี่ยผมว่าตำรวจไทยมันมีปัญหาตรงที่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เงินตัวเองตั้งแต่จบผมวิเคราะห์ตั้งแต่จบเลยนะพื้นฐานอย่างที่1ตำรวจส่วนใหญ่นะครับต้องอยู่ห่างจากภูมิลำเนาตัวเองไม่ค่อยจะมีหรอกครับเช่นเป็นคนสมุทรปราการแล้วจบมาจะได้อยู่สมุทรปราการนะผมพูดเนี่ยคือตัวผมเองผมอยู่สมุทรปราการก็จริงแต่เวลาผมจบไปนู่นผมไปอยู่นราธิวาสนะฮะตอนเป็นนักเรียนผมเฮี้ยวมากไปอยู่นราธิวาสผมยังพูดเสมอว่าถ้าสิงคโปร์เป็นประเทศไทยผมก็อยู่สิงคโปร์อ่ะคงอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแล้วไปถึงจะอยู่ยังไงจะอยู่ให้ได้นะฮะบ้านพักนะจะเข้าบ้านพักเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างนะมันคือยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้ไหมตำรวจต่างประเทศเอาว่าบ้านติดเราเลยนะมาเลเซียเนี่ยเขาใช้สโลแกนว่ายกกระเป๋าเข้าอยู่ได้นะครับพวกอาวุธประจำกายนะครับปืนวิทยุสื่อสารโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเขามีให้แต่ประเทศไทยทุกอย่างซื้อเองทั้งหมดและเนี่ยผมพิจารณานะมันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหนี้สินของตำรวจครับถ้าพ่อแม่ซัพพอร์ตได้มีเงินมีทองอันนี้ไม่ว่ากันคงจะมีพ่อแม่คอยสนับสนุนแต่ตำรวจส่วนใหญ่มันมาจากลูกตาสีตาสานะครับคนยากจนคนที่ไม่ได้มีต้นทุนทางสังคมสูงเพราะฉะนั้นถ้าจบมาปั๊บเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องใช้เงินตัวเองซื้อเนี่ยมันมักจะมาจากการก่อหนี้โดยสวัสดิการสหกรณ์คือพูดง่ายๆนี่คือปัญหาเริ่มต้นของตำรวจเลยเป็นหนี้สหกรณ์เพื่อจะเอาเงินมาใช้ทำงานนี่อาจารย์กำลังจะวาดภาพให้เห็นว่าเส้นทางของการเป็นตำรวจคือยังไงแบบไม่ต้องกักไม่ต้องมาเหนียมไม่ต้องมานั่งสร้างภาพให้เห็นแล้วซึ่งตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงในปัญหานี้อาจารย์กล้าพูดแบบนี้หลายคนเนี่ยมีคนคอมเมนต์บอกหุ้ยอาจารย์พูดอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอาจารย์ได้นะสอนตำรวจเนี่ยมาสะท้อนแบบเรื่องราวการเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมาเป็นอาจารย์เลยนะครับจบโรงเรียนในร้อยแล้วเนี่ยผมจะต้องไปเป็นตำรวจอยู่ข้างนอกก่อนจะต้องลำบากเหมือนพี่น้องตำรวจทั่วๆไปและในวันนี้ผมมีลูกศิษย์ทุกระดับมีตั้งแต่นักเรียนใน10มีนักเรียนในร้อยมีดาบเป็นในร้อยก็เป็นลูกศิษย์ผมกอนกอสอะไรต่างๆหลักสูตรเทพทั้งหลายเนี่ยผมก็ต้องสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจหัวอกของตำรวจเป็นอย่างดีวันนี้ผมบอกเลยดีใจเหลือเกินที่ถกไม่เถียงเนี่ยเชิญมาในวาระก่อนที่จะเลือกตั้งเพราะผมอยากให้คนหลายๆคนที่อยู่ในสังคมเราคือพูดง่ายๆทุกๆคนรวมถึงข้าราชการตำรวจ
ต้องลองดูครับจะเลือกพรรคไหน อันนี้ผมเป็นกลางนะแต่อยากให้สติ อย่าไปมองแค่ว่าเงินนะครับที่เขาเอามาให้เรา แต่ต้องมองว่านโยบายการบริหารประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณมีปัญหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและชอบโทษตำรวจนะครับใน Facebook ของผมเนี่ยถ้าเวลาโพสต์อะไรดีๆนะไม่ค่อยมี engagement คนไม่ค่อยคอมเมนต์โพสต์ในเรื่องแบบดราม่าสุดๆนะเนี่ยล่าสุดลองไปดูเพจอาจารย์ช้างนะครับนะผมเนี่ยบอกว่าโดนตำรวจด้วยการด่าว่าอาจารย์ช้างหิวแสงวิ่งมาหาแสงใช่ครับผมมาหาแสงแต่ผมมาหาแสงที่เป็นแสงสว่างส่องทางธรรมให้ใจของคนที่มืดบอดนี่เอาแบบสไตล์อาจารย์เบียร์เลยเพราะอะไรเพราะคนเนี่ยมองเห็นแต่ด้านที่ไม่ดีของตำรวจแต่ลืมคิดว่าไอ้ต้นตอของปัญหาของตำรวจมันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคาดหวังเป็นยังไงฮะผมบอกตรงนะครับด้วยความเคารพนะใครจะเป็นไม่รู้นะอยากให้ท่านเชิญผมไปเล่าให้ฟังว่าปัญหาตำรวจเป็นยังไงเพื่อจะไปแก้ไของค์กรของตำรวจไปในฐานะอาจารย์ช้างครับแล้วไปเสร็จกลับมาผมก็ไปอยู่ที่เดิมผมไม่ได้วิ่งเต้นขอตำแหน่งที่ดีกว่านี้เพราะมันเป็นจิตวิญญาณของผมแล้วผมจะขออยู่ในหน้าที่นี้ตลอดชีวิตแต่คราวนี้เนี่ยมันไม่มีใครเล่าให้ท่านฟังมั้งว่าปัญหาของตำรวจเป็นยังไงนะครับมันจึงนำมาสู่เอกสารลับที่ผมอยากจะเอามาเสนอในรายการนี้ครับเปิดเลยครับอันนี้คือเอกสารลับของใครนะดูชื่อนะครับพันตำรวจโทธนันวัฒน์ธีรพัชยาคุณนะครับนี่คือข้อมูลส่วนบุคคลเลยเอามาเปิดเผยอาจารย์ยินยอมฮะบอกกับน้องเขาเลยว่าตกใจตอนที่เอามาให้น้องอาจารย์มันวิชิตอาจารย์เบียร์ผมยังตกใจนี่เฮ้ยอาจารย์นี่อะไรอ่ะนี่คือสลิปเงินเดือนฮะแล้วอาจารย์บอกว่าเอาออกเอาขึ้นเลยใช่เอาให้ดูว่าชื่อของอาจารย์แล้วก็ให้เห็นตัวเลขด้วยใช่ครับต้องการบอกอะไรฮะจากอันนี้คือต้องการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนข้าราชการตำรวจเนี่ยมันก็เป็นไปตามฐานเงินเดือนของข้าราชการนะครับที่เป็นปกติอย่างเช่นข้าราชการพลเรือนหรือข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยพอทำงานมาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเงินเดือนควรจะได้เท่านี้ผมเองเนี่ยทำงานเป็นตำรวจมาประมาณ31ปีนะครับบรรจุตั้งแต่ปี38ตอนเป็นนักเรียนในร้อยปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนอยู่ประมาณ 54,000ถ้าเห็นนะครับถ้าเห็นตัวเลขมันตัวค่อนข้างเล็ก 54,000แต่ผมตกใจรายจ่ายครับรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวก่อนอาจารย์ไอ้54,000คือรายรับใช่ไหมรายรับนะครับรายรับสุทธิแล้วมันมีช่องต่อมาคือรายจ่ายฮะรายจ่ายอยู่ประมาณ 40,000เนี่ยผมกำลังจะเปิดในมันยังไม่ขึ้นในไลน์ผมน้องๆเขาส่งมาให้ผมมันยังไม่ขึ้นโทษทีนะฮะผมใช้เน็ตอะไรเหรอนั่นไงอาจารย์ผมไม่อยากพลาดพิงผมใช้ทุกเจ้าแล้วครับมันยังไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไรแต่รายจ่าย 40,000 กว่าแล้ว40,000 กว่ามันคืออะไรฮะอาจารย์ทำไมรายจ่ายมันเยอะกันนะออกมาแล้วหลายคนอาจจะมองว่าอาจารย์ช้างฟุ่มเฟือยหรือเปล่านะใช้เงินผิดประเภทหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วสุดท้ายมีรายรับอยู่แค่ประมาณ 11,000 กว่าบาท 11,000 กว่าบาทใช่แล้วถามว่าจะอยู่ได้ยังไงอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆแต่อันนี้เนี่ยคือเคสของผมไม่ได้เกิดมาจากที่ว่าผมเอาเงินไปใช้ผิดประเภทติดการพนันหรือมีหนี้สินล้นพ้นตัวอะไรอย่างนี้แต่ผมเนี่ยคืออายุประมาณนี้มันต้องหาทางลงให้ชีวิตแล้วผมคงไม่ได้เป็นตำรวจยันอายุ72ประมาณ60เนี่ยอย่างดีที่สุดอยากจะเป็นต่อเขาก็ไม่ให้เป็นคราวนี้เราเริ่มมองบั้นปลายชีวิตเราอยากเป็นอะไรอยากจะทำอะไรอยากใช้ชีวิตยังไงผมก็คิดว่าในกำลังความสามารถที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะลองใช้ชีวิตในแบบที่ว่าสงบนะผมได้อยู่เมืองตลอดนะแม้กระทั่ง3,000นครปฐมมันก็ยังถือว่าเป็นเมืองแต่ผมอยากไปอยู่ในแบบที่สบายๆอยู่กับธรรมชาติแล้วก็มีเพื่อนฝูงแวะเวียนไปมาผมได้ตัดสินใจอยากทำพูลวิลล่าอย่าบอกนะว่าไอ้นี่คือเป็นกู้เหรอถูกครับก็คือมันเป็นลำดับขั้นตอนทำมาหากินเก็บได้ส่วนหนึ่งสอนหนังสือเขียนหนังสือขายงานวิทยากรงานบรรยายมาออกรายการมาได้เงินอยู่แล้วนึกออกไหมครับแต่เงินเดือนตำรวจเราเนี่ยมันเป็นฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างมั่นคงมันขึ้นเป็นสเต็ปเล็กๆน้อยๆแต่เฉลี่ยเนี่ยจาก 40,000 50,000อะไรมาแล้วเราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองคือเราอยากทำธุรกิจในลักษณะมีที่พักเป็นพูลวิลล่าเราก็มีเงินอยู่สักประมาณล้านกว่าบาท2 ล้านนะครับแล้วเราก็เลยใช้วิธีการกู้สหกรณ์เพิ่มเพื่อหาทางลงให้กับชีวิตต้องทำแผนตัวเองเหมือนกันใช่แต่คราวนี้เนี่ยแล้วเราจะใช้เงินยังไงในอนาคตก็คือว่าเราก็ต้องหาต่อในช่วงนี้เลยขยันเป็นพิเศษนะก็คือเขียนหนังสือขายอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้มันซัพพอร์ตได้งานสอนงานบรรยายผมไม่เกี่ยงเลยซึ่งอาจารย์เป็นทั้งอาจารย์นายศอาจารย์ก็คือพันตำรวจโทใช่นี่คือให้เห็นเลยของจริงเป็นอย่างนี้ถูกแต่ถ้าเป็นพันตำรวจเอกจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงมีเงินประจำตำแหน่งจะได้อีกประมาณ 10,000 บาทโอเคในการเป็นพันตำรวจเอกโอเคเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
อ่าฮะ ไม่รู้จะเป็นใครนะครับ ครับ อาจารย์ช้างเสนอตัวแล้ว ถ้าอยากจะฟังปัญหาของตำรวจจริง จะเล่าให้ท่าน ๆ จะ ฟัง เล่าให้ ครับ ท่านฟังแล้วท่านบอกไปพิจารณาประกอบ ใช่ การพิจารณา พอเล่าเสร็จผมก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม ผมไม่ได้ว่า โอเค อยากเล่าให้ท่านฟังและอยากอยู่กับท่านนะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจเจตนาผิด ผมไม่ค่อยไม่โหนใครไม่ชอบวิ่งเต้นเส้นสายพุ่งเข้ามาชาเนี่ยผมไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ ผมอยากจะอยู่ของผมแบบนี้อยากจะทำงานในมุมของอาจารย์ที่สอนหนังสือ อยู่กับนักเรียนเห็นความเติบโตเจริญก้าวหน้าเหมือนไม่กี่วันก่อนนะนักเรียนเพิ่งจบเมื่อวันที่ 2 ผมก็ดีใจที่ได้เห็นนายตำรวจใหม่จบมา ด้วยความคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการบริหารดูพี่ๆน้องๆชาวตำรวจ เพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆชาวตำรวจ เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง ใช่ครับ อาจารย์วันวิชิตก็เป็นลูกหลานของทหาร ครับ ไม่ได้ตำรวจ ครับ แต่ก็คือคนที่ดูแลประเทศ นี่เขาก็ดูแลความเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ครับ ถูกต้องไหมค ผ รับ มขออนุญาตให้กำลังใจแล้วก็ ครับ อาจารย์ช้างนะครับว่าผมว่าตำรวจผมอ่านคอมเมนต์ผมไม่สบายใจว่าคนไปในลักษณะที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวอาจารย์ช้างหรือในลักษณะเงินเดือนของตำรวจ ว่าประมาณว่ามีคนลำบากกว่านี้อย่างเงี้ยอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่น่าสงสาร ฮะ มากที่สุดอาชีพหนึ่งพร้อมๆกับควบคู่กับการที่ถูกตำหนิถูกเกลียดชังต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้ถามว่าน่าสงสารยังไงว่า บางคนจบมาพูดอาจารย์ช้างพูดถูกผมเห็นละ ไม่ต้องในต่างจังหวัดในกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ละสอนอดูบ้านพักข้าราชการเลยครับของตำรวจเนี่ยโกโลโกโซแค่ไหน บางคนเนี่ยไม่มีเขาอยากจะมีแผนวางอนาคต อยากจะเกษียณมีบ้านตัวเอง แต่บางคนเนี่ยอยู่จนเกษียณยังไม่สามารถย้ายออกได้ ครับ ไอ้น้องๆที่บรรจุจบมาก็หาที่อยู่ไม่ได้กลายเป็นภาระเรื่องบ้านพักอาศัยเนี่ยระบบสวัสดิการเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานกตรแต่ยุคสมัยเนี่ยด้วยความเคารพที่ยังพอมีเหลืออยู่นะที่ผมต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่า คนมาเป็นประธานกตรกี่ยุคกี่สมัยก็จะไปวุ่นวายกับการเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย อ่าฮะอ่าฮะ นะเป็นมิชชั่นเป็นภารกิจหลักมากกว่าที่จะไปปรับปรุงเรื่องสวัสดิการ ครับ เรื่องขวัญกำลังใจเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ของเขานะครับอย่างนี้เรื่องปืนเรื่องน้ำมัน ผมได้ยินตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วตั้งแต่ยังไม่ทำบัตรประชาชนว่าตำรวจจะต้องออกเอง บ้านพักตำรวจโทษนะฮะเหมือนบ้านพักข้าราชการรถไฟหรือถ้าครูบ้านนอกอะในต่างจังหวัดอะชั้นใดชั้นนั้น ไม่มีเฟอร์นิชก็คือทุกอย่างต้องซื้อนะครับ แล้วก็มีไม่น้อยที่ครอบครัวที่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่าภรรยากลายเป็นหลังบ้านไปบ้านแต่เดี๋ยวนี้คู่สมรสของตำรวจก็ปากกัดตีนถีบก็ต้องมาช่วยทำมาหากินทำนู่นทำนี่อาชีพที่สุจริตที่เขาที่จะทำได้ ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเห็นเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่บางทีตำรวจเนี่ยหมินเมย์หรือเข้าข่ายไปเรียกรับ ครับ นะครับเพราะว่าตำรวจอยู่อย่างหนึ่งว่าที่เขาต้องถูกประชาด่ากับสังคมทุกวันคือการใช้ดุลพินิษเป็นอาชีพที่ใช้ดุลพินิษเยอะนะฮะทำไมคันนี้ปล่อยทำไมคันนี้จับคันนี้คนก็ด่าละอันนี้ผิดถูกไงไม่รู้คันนี้มันการใช้ดุลพินิษเนี่ยมันต้องมีคนที่ใช้ดุลพินิษถูกกับดุลพินิษที่คนตำหนินะครับมันกลายเป็นเรื่องของมาตรฐานของการชี้วัด อันนี้ผมเห็นใจว่าถ้าคนนี้เข้ามาแรงอื่นเลยว่าหนึ่งเพราะว่าอำนาจตำรวจอยู่ในลักษณะการรวมศูนย์ ใครได้เข้าถึงระดับเซ็นเตอร์ ระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจก็ได้ประโยชน์ก็จะไม่ได้ลำบาก แต่คนที่ไม่ได้เข้าถึงระบบเครือข่ายแน่นอนครับ โทษนะฮะอาชีพตำรวจทำให้ผมเห็นใจว่าบางคนเนี่ยเป็นผบ.ตร.แต่เพื่อนรุ่นบางคนเกษียณเป็นพันตำรวจโทพันตำรวจเอกมีเยอะไป ครับ นะครับผมเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยเพื่อนไม่ดูแลหรือไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคนเขาก็บอกเฮ้ยเขาต้องมีคนดูแลอีกเยอะแยะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเนี่ย สำนวนคำนี้คือมาจากตำรวจ ซึ่งความจริงมันมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมันไม่มีหรอกความเป็นธรรมดังนั้นบอกว่าฝ่ายการเมืองที่เข้ามานะครับจะต้องมาดูแลเรื่องสวัสดิการ ถ้าเขาความเป็นอยู่ชีวิตสภาพจิตใจเขาดี การที่เขาจะไปแสวงหาลาภที่มีพึงสักการะก็จะลดน้อยลง โอเค ยิ่งเป็นอาจารย์นะผมว่าคล้ายๆกัน ผมอาจารย์ช้าง อาชีพพวกครูบาอาจารย์ก็คืออาชีพที่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเหยียบหลังมันเป็นสะพานน่ะเป็นสะพานบุญอย่างหนึ่งอ่ะ ครับ ให้เขาก้าวข้ามสู่ฝั่งไป ครับ นั้นแล้วทุกคนแล้วเราก็ต้องอยู่ในที่ตั้งตรงนี้โอเคมีโอกาสก็จะช่วยในการที่ว่าอะไรให้กำลังใจกันละกัน ดังนั้นอย่าไปมองว่าตำรวจเป็นภาพกับการคอร์รัปชันคอปแอนคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคอปเนี่ยต้องเป็นแคนทำได้ทุกอย่างให้กับประชาชน ครับ นะครับผมคิดว่ามันไม่แฟร์ที่ประสบการณ์สะสมของแต่ละคนที่ได้รับมาในเชิงลบ แล้วจะมาตัดสิน
เพราะว่าให้โอกาสตำรวจเขาได้มาชี้แจงนะครับท่านจะชอบไม่ชอบผมรู้มันเปลี่ยนความเชื่อไม่ได้ แต่ว่าทำให้เสียงเหล่านี้กระจายไปถึงผู้มีอำนาจบอกแล้วก็กลายไปว่าผมไม่อยากให้ผู้มีอำนาจถูกระบบมันดูดเพราะถ้าผมมีอำนาจผมจะเข้าไปแก้ตรงนั้นนี้แต่พอมีอำนาจจริงๆลืมในสิ่งที่ตัวเองตั้งปฏิญาณไปละอันนี้คือปัญหาครับ ผมก็เห็นคอมเมนต์เข้ามานะครับ จะใช้คำว่าอาจารย์ช้างโดนทัวร์ ทัวร์ลงอีกแล้ว ก็คงจะไม่ผิดในกรณีนี้ ครับ นะครับไม่กล้าอ่านเลยเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ว่าทำไมผมถึงถามอาจารย์ช้างในประเด็นนี้ เพราะว่าจริง ๆ เราอยากให้ตำรวจดีขึ้นใช่หรือไม่ครับ เราอยากให้วงการตำรวจมีตำรวจที่ดีๆ ที่เราพึ่งหวังได้ใช่หรือไม่ครับ ไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยพอเกิดปัญหาอะไรปุ๊บวิ่งหาสื่อก่อนวิ่งหาอินฟลูเอนเซอร์ก่อนแทนที่จะวิ่งหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพราะว่าองค์การตำรวจมันมีปัญหาไงครับแล้วมันเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้นะฮะใช่ไหมอาจารย์ช้างก็อยากให้เห็นการแก้ไขเราก็อยากให้เห็นการแก้ไขถ้าสมมติวงการตำรวจมันดีขึ้นได้จริงมันก็ดีกับประชาชนดีกับประเทศชาติใช่หรือไม่ครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งถามนี่หลายคนบอกไปดูสินายพลรวยกันทั้งนั้นนายพลรวยกันทั้งนั้นแล้วรวยเพราะอะไรล่ะครับนั่นคือเหตุผลที่เรียนเชิญอาจารย์ช้างมาเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันสำคัญเพราะว่าคุณกำลังเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานเอาอย่างเงี้ยเป็นนายแล้วกันเป็นนายของตำรวจอีกทีนึงอ่ะนั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลทำไมถึงเรียนเชิญอาจารย์ช้างมาในช่วงนี้แล้วเจตนาของอาจารย์ช้างไม่ได้จะมาโอ้อวดว่ามีตังค์เยอะนู่นไม่ใช่นะครับแต่เห็นว่าอาจารย์ช้างอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับเขาก็ต้องหาทางหนีทีไล่ของเขาว่าหลังจากอีกไม่นานเนี่ยจะเกษียณแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปถูกต้องไหมฮะก็เลยเปิดให้เห็นว่าเนี่ยเขามีอย่างนี้แล้วเขาก็ไปกู้มาเพื่อที่จะไปทำหาเลี้ยงชีพของตัวเองแต่ไม่ได้มาขอความเห็นใจไม่ได้บอกว่าเขาลำบากไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนแต่ให้เห็นว่านี่คือความเป็นจริงและให้เห็นว่าน้องๆจบใหม่ต้องเจออะไรยังไงบ้างทำไมตำรวจถึงต้องเอาเงินตัวเองมาเติมน้ำมันอาจารย์เบียร์นี่คือเรื่องจริงนะมอเตอร์ไซค์ปืนทำไมต้องซื้อเองใช่ เอาอย่างนี้ผมสัญญาเรื่องตำรวจนะพอดีมีรุ่นน้องอยู่ที่เท็กซัสเป็นคนไทยนี่แหละแต่ไปเป็นตำรวจที่เท็กซัสเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาว่าเขาเนี่ยรับสวัสดิการอย่างไรเขาใช้ชีวิตอย่างไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนั้นนะมาเล่าให้ฟังแล้วผมเชื่อว่าเขาดูรายการผมอยู่ด้วยหมายถึงว่าตอนนี้น่าจะหลับอยู่แต่ว่าเขาดูอยู่นะเดี๋ยวยังไงผมขอข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์กันนะว่าต่างชาติต่างประเทศเนี่ยเขาดูแลตำรวจเขายังไงทำไมถึงแข็งแกร่งเข้มแข็งอย่างนี้นะครับแต่อาจารย์เบียร์นิดเดียวครับจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยตรงนี้รวมถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาถล่มอาจารย์ช้างกันแบบโอ้โหนะฮะแต่จริงๆถ้าฟังนัยยะจริงๆของอาจารย์ช้างเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขากำลังจะสื่ออะไรถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นโดยที่ไม่ด่วนตัดสินเนี่ยคุณก็โอเครับได้กับรับไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าทัวร์ลงเนี่ยจริงๆขออนุญาตก่อนที่จะไปถึงอาจารย์เบียร์นิดนึงได้ไหมครับนิสัยคนไทยเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งคืออ่านหนังสือไม่เกิน3 บรรทัดดูคลิปไม่เกิน30 วิเพราะฉะนั้น TikTok มันถึงมาแรงไงเพราะว่าถ้าให้ดูเป็น YouTube แบบดูทีครึ่งชั่วโมงนะไม่ค่อยดูแต่อะไรสั้นๆเนี่ยแล้วเสพง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วด่วนตัดสินนี่คือคนไทยเพราะฉะนั้นผมไม่ว่าหรอกเรื่องปกติจะด่าจะว่าอะไรไม่ว่าไปด่าต่อที่เฟซผมได้นะฮะอันนี้ยินดีครับต้อนรับครับลานจอดรถทัวร์ใหญ่มากถ้าเขาด่าแล้วเขามีความสุขใช่เราก็ถือว่าเราได้บุญหรือเปล่าอาจารย์เอาจริงๆผมเคยพูดอย่างนี้นะใครที่คอมเมนต์เข้ามานึกออกไหมแล้วมันเป็นการระบายความในใจนึกออกป่ะคือเขาอาจจะไม่มีที่ไประบายเขาจะมาระบายด่าไอ้ทินโง่มึงไอ้หาอะไรโอเคถ้ามันทำให้คุณมีความสุขผมถือว่าผมได้บุญนะแต่ถ้าคอมเมนต์อะไรที่ผมคิดว่าเฮ้ยว่าเขาพูดถูกว่ะเขาตำหนิเราแล้วเราก็ต้องรับฟังเฮ้ยเรารับฟังแล้วเราไปปรับปรุงตัวเราเองอย่างเงี้ยผมก็จะขอบคุณเขาด้วยบางคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยอาจจะแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลางานแล้วกลัวเจ้านายเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าห้องน้ำคอมเมนต์ผมก็ไม่ว่าไงเพราะผมเคยพูดหลายครั้งนะนอกเหนือจากพ่อแม่ของผมที่สั่งสอนผมที่บ้านด่าผมทุกวันที่บ้านเนี่ยก่อนที่ผมจะออกมาจากบ้านเนี่ยก็มีคุณผู้ชมที่ด่าผมนี่แหละครับที่ทำให้ผมได้มีสติต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณนะครับแต่ถ้ามาคอมเมนต์ที่มันเลอะเทอะไร้สาระผมก็ถือว่าทำบุญอาจารย์เบียร์มีความคิดยังไงครับจริงๆต้องแยกเป็นประเด็นครับอย่างอาจารย์เข้าใจประเด็นอาจารย์ช้างเพราะเขากำลังพูดประเด็นที่ลำพังอาจารย์คิดว่ามันคงไม่ใช่ตัวเองหรอกเพราะว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าจริงๆมีงานหลายงานอันนี้มันแค่พูดในมุมของตำรวจว่ามันมีปัญหาแบบนี้คือชี้แจงปัญหาให้เข้าใจอันนี้คือมุมหนึ่งที่กำลังตีแผ่เรื่องของตำรวจออกมาซึ่งอยากจะหารัฐบาลจริงๆเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจในการไปเรียกรับสวยไปเรียกรับอะไรซึ่งอยากจะหาจุดตรงนี้แต่การสื่อสารเนี่ยมันอาจจะสื่อสารพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่าพอเวลามันมาเปิดเผยเงินเดือน
กับเงินกู้ มันก็เลยกลายเป็นคนก็เลยเบี่ยงประเด็นไปเป็นประเด็นอื่น ว่าไปกู้เงินเกินตัวอะไรไปเท่าที่อาจารย์อ่านคอมเมนต์แต่ความเป็นจริงที่อาจารย์ช้างถ้าอาจารย์นั่งฟังเนี่ยใช้สติในการฟังกันนิดนึงเนี่ยก็จะรู้ว่าอาจารย์ช้างแกแค่เสนอรายละเอียดว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่าเงินเดือนแต่หมายความว่าเขารู้สึกว่ามันต้องจ่ายเองทุกอย่างแล้วเงินเดือนมันไม่พอ ก็เลยเป็นเหตุให้ไปทำทุจริตเกิดขึ้นไปทำไปรับอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าเราจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงควรจะได้สวัสดิการเพิ่มไอ้เงินเดือนจะเป็นฐานเท่าเดิมก็อาจจะไม่ได้ติดอะไรแต่ดูสวัสดิการอื่นที่เขาไม่ต้องมานั่งจ่ายเองอย่างเช่นที่คุณทินบอกน้ำมันปืนอะไรต้องซื้อเองหมดซึ่งความเป็นจริงมันจะต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลจัดการหรือหน่วยงานตำรวจต้องจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้อาจารย์ไม่ไปก้าวล่วงเพราะจะไม่ทราบรายละเอียดโดยตรงแต่อันนี้คือสื่อสารให้เข้าใจแต่สิ่งที่อาจารย์จะสื่อสารคือการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์ในโลกไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ตาม มันเป็นหนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นทุกข์แน่นอนเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเป็นหนี้อะไรไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ต้องยอมรับสภาพที่มันเกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่เรา ถ้าเรารู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายอันนี้ไม่ได้พูดถึงปัญหานะอันนี้พูดถึงการพอประมาณในการใช้จ่ายถ้ามันพออยู่ได้มันจะอยู่ได้ในปัจจุบันขณะแล้วจะไปว่ากันในหลังเกษียณอะไรไปมีเงินบำเหน็จบำนาญอะไรก็ว่ากันไปตามเหตุแต่สุดท้ายแล้วการเป็นหนี้มันเดินมาซึ่งความทุกข์แน่นอนการไม่รู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิตเดินมาซึ่งความทุกข์แน่นอนแต่สุดท้ายสิ่งที่จะเรียกร้องไม่ใช่เฉพาะในวงการตำรวจหรือข้าราชการแต่อยากจะเรียกร้องทั้งหมดในวงการมหาภาพเลยว่าไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตามชุดใดก็ตามควรแก้ไขปัญหาทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่การทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจในวงการครูก็น่าสงสารที่เห็นหลายอย่างในโรงการศึกษาเงินเดือนน้อยเกินไปแต่ต้องแบกภาระหนักใหญ่สื่อการเรียนการสอนอาจารย์เคยเจอบางทีก็จะต้องจ่ายเองโดยที่ไม่มีใครมาซัพพอร์ตในเรื่องนี้แต่จำเป็นต้องใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อเพราะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เหมือนกันบางทีก็ต้องออกเองเพราะว่ามันเป็นของแล้วมันไม่ได้แต่มันเป็นสิ่งสำคัญกับนักศึกษาที่จะให้เขาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปก็จำเป็นเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์เจอเรียกร้องรัฐบาลชุดไหนก็ตามที่เข้ามาอยากให้เป็นรัฐบาลที่มีคุณธรรมในการจัดการดูแลพื้นฐานของประชาชนจริงๆอาจารย์ไม่มีเงินเดือนเพราะอาจารย์ใช้ชีวิตของตัวเองคืออาจารย์ขายน้ำพริกของตัวเองเลยไม่มีเงินเดือนของตัวเองก็อาจารย์ก็ขายไปตามเหตุตามปัจจัยแต่คนที่มีเงินเดือนหลายคนเงินเดือนไม่พอจริงๆประเด็นอาจจะเข้าใจได้อย่างคนฟังเนี่ยหลายๆคนก็เงินเดือนมีแล้วมันน้อยเกินไปการใช้ชีวิตการเป็นอยู่มันยากลำบากอาจจะเข้าใจเพราะเวลาไม่พอทุกคนจะใช้เหมือนกันเมื่อมีความอยากคือตัณหามันจะเกิดการแสวงหาเพื่อมาตอบสนองต่อความอยากของตัวเองสุดท้ายทุกคนก็เป็นหนี้เพราะนั้นเอาล่ะทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยไม่ต้องไปตำหนิใครทั้งนั้นเพราะตัวเองก็กู้หนี้ยืมสินเพื่อตอบสนองต่อความอยากของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้นเพราะนั้นไม่ต้องไปว่าใครอาจารย์พูดเสมอว่าเวลาจะตำหนิติติงใครตัวเองต้องดีก่อนถึงจะสามารถตำหนิผู้อื่นได้เพราะนั้นคำถามคือเรายังเป็นหนี้อยู่ไหมถ้าเรายังเป็นหนี้อยู่แปลว่าเราก็ไม่รู้จักพอในการแสวงหาลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่วงการตำรวจจะมีหนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกวงการครูจะมีหนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะพวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นหนี้ด้วยกันทั้งสิ้นเพื่ออะไรสุดท้ายมันกลับมาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองอยู่ดีวิธีการดีที่สุดคืออะไรแก้ไขที่ตัวเองใครยอมรับการกระทำจากการเป็นหนี้ของตัวเองได้ก็ยอมรับความทุกข์ที่ตัวเองเกิดขึ้นก่อขึ้นเองแล้วแก้ไขที่ตัวเองไม่ต้องไปแก้ไขที่คนอื่นส่วนรัฐบาลมีหน้าที่ชุดใหม่เข้ามาดูแลแก้ไขปากท้องประชาชนแก้ไขเงินเดือนหน่วยงานใดก็ตามหรือจะไปแก้ไขอะไรตรงไหนเพื่อเพิ่มออปชั่นให้เขาสามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในฐานของเงินเดือนเขาได้โดยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ได้หรือโดยที่สุดแล้วเนี่ยโดยไม่ต้องไปรับอะไรการทุจริตคอร์รัปชันช่วยแก้ไขให้เป็นมหาภาพทั้งหมดเพราะรัฐบาลต้องแก้ทั้งหมดอย่าแก้แค่ตำรวจอย่าแค่ครูแก้พนักงานยากจนรัฐบาลอะไรทั้งหมดหน่วยงานราชการทั้งหมดแก้ให้หมดเลยเพราะมันมีปัญหาจริงๆมันไม่ใช่แค่หน่วยงานตำรวจไงถูกครับข้าราชการที่อยู่ตามเขตสำนักงานมันก็มีการรับอะไรกันหมดอาจารย์การก่อสร้างจะทำอะไรก็ลำบากไปหมดการล้างวัดกันอะไรอาจารย์โดนเหมือนกันแหละมันก็มีก่อสร้างใช่การไปที่ไหนครับก่อสร้างมันก็ต้องไปติดต่ออะไรอย่างซึ่งบางทีมันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่มันมีความวุ่นวายแต่อาจารย์ไม่ได้เกิดจากตัวเองแต่หมายถึงว่าลูกศิษย์ที่อาจารย์รู้แล้วเพราะอาจารย์ยังไม่ได้ไปไปก่อสร้างแบบนั้นเพราะนั้นเดี๋ยวจะไปกระทบกับเขตที่อยู่ใกล้เคียงกับอาจารย์ยังไม่มีไอ้เรื่องราวเนี่ยก่อสร้างผมก็เจอมีคนมาเล่าให้ฟังอ่ะไม่เล่าให้ฟังทำทุกอย่างแบบโอ้โหเกินมาตรฐานที่เขาวางไว้ได้โอ้ยแต่แบบไม่ยอมออกใบทันทีอ่ะช้ามากเลยเขาต้องการการดูแลลื่นไหลอ่ะต้องหยอดน้ำมันหน่อยต้องการเป็นอย่างเงี้ยถูกต้องนะดีกว่ามาตรฐานอีกนะอันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังอยู่พื้นที่ภาคใต้พูดไม่ด้วยจังหวัดไหนถ้าพูดจังหวัดนั้นปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีเลย
มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ตำรวจเนาะอาจารย์เบียร์เนาะ ใช่ มันก็หลายๆหน่วยงาน มันทั้งหมดเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยต้องตั้งใจฟังดีๆว่า อันนี้แค่เป็นตัวอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกวงการเนี่ยมันมีความชั่วความเลวหมดแหละแต่มันอยู่ที่ว่าจะชั่วจะเลวแบบไหน อาจารย์ไม่พูดว่าชั่วเลวเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่ได้ แค่ชั่วก็คือชั่วไม่ดีก็คือไม่ดีรับก็คือรับผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเพราะฉะนั้นเวลาผิดเราก็ตำหนิติติงตามธรรมเวลาถูกเราก็เยินยอสรรเสริญตามธรรมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่รัฐบาลที่อาจารย์ช้างเรียกร้องคือให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะนั้นอาจารย์ช้างก็เสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงเอาตัวเองเข้ามาจนทัวร์ลงอย่างเงี้ยซึ่งความเป็นจริงอยากให้ตั้งใจฟังว่าความเป็นจริงเขาเรียกร้องรัฐบาลไม่ใช่ให้เห็นใจตำรวจแต่ให้แก้ไขอันนี้คือส่วนหนึ่งใช่มันมีปัญหาทุกส่วนให้แก้ไขทุกส่วนเลยอันนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์ไงเป็นครูบาอาจารย์นะฮะเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเขาก็อยากจะสะท้อนปัญหาเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถูกต้องไหมก็เหมือนสมมติเราปวดตรงนี้เราไปหาหมอเราก็คาดหวังว่าหมอให้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุให้เจอว่ามันคืออะไรแล้วแก้มันนะไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคุณผู้ชมครับเอาละจากเรื่องนี้ผมขออนุญาตไปต่ออีกอันนึงนะฮะเป็นที่ฮือฮาอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าเพจป๋าต๋อยเพิ่งโพสต์นี้ใช่ไหมเปิดได้ไหมขอบคุณเพจป๋าต๋อยได้ไหมหรือไงผมแค่ขอบคุณเพจป๋าต๋อยได้ไหมเปิดสิครับอ๋อยังไม่ได้เหรออ๋อได้เหรออ๋อผมนึกว่าอ๋อนี่ไงอะไรวะครับเนี่ยกำแพงเพชรเขต 1คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นชัดเลย เห็นไหมฮะเพราะใบมันไม่เท่ากันใช่ไหมอันนี้เขาเมากันแล้วเขาก็แชร์กันเยอะตอนนี้เริ่มแชร์กันแล้วพอดีทีมงานก็ตาดีเนาะไปเห็นเนาะเพราะมันเริ่มเป็นไวรัลขึ้นมานะครับว่ามันได้ไหมอาจารย์มันต้องมาตรฐานเดียวกันสิครับอันนี้ต้องถามกกตนะอันนี้คือกำแพงเพชรเขต 1นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับใบกระดานที่เป็นประวัติใช่ไหมของผู้สมัครนะว่ามีสมัครชื่ออะไรเขตไหนพรรคไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งที่ออกมาชัดเจนมากเลยใบอาจจะกรอกไม่ทันแล้วพอดีเขามีใบนี้พอดีผมเลยมาแปะหรือว่าเป็นแค่ส่วนเสริมผมไม่แน่ใจเป็นออปชั่นเสริมหรือเปล่าของกกตเนี่ยครับ ต้องอธิบายกกตที่รับผิดชอบเขตหรือกกตจังหวัดเนี่ยต้องตอบคำถามนี้ให้ได้คือกรณีที่ผ่านมาในการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่1เรามันจะเห็นว่ารูปของผู้สมัครบางพรรคหายใช่ไหมครับอันนี้เขาเข้าใจว่าปริ้นหรือการอะไรหรือการเรียงลำดับมันผิดพลาดอะไรก็ว่ากันไปมันอธิบายแต่เนี่ยมันเรื่องทางเทคนิคก็อธิบายยากมันเสริมหรือเปล่าผมเพราะว่าไอ้ที่เป็นรูปเล็กๆที่เหมือนชาวบ้านเขาอาจจะมีของเขาอยู่แล้วอันนึงหรือเปล่าแล้วอันนี้ไปแปะเสริมหรือเปล่าใครไปแปะเสริมหรือเปล่าเราไม่รู้เสริมคนก็ต้องถามว่าอ้าวถ้ามีอยู่แล้วไปเสริมได้ยังไงมันผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าด้วยความเป็นธรรมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในกระดานเนี่ยมันมีประวัติของคุณไผ่ลิกอยู่ในนั้นเลยหรือเปล่าเบอร์ 2เห็นไหมมีใช่ไหมเพราะมันเป็นตัวเล็กไงผมมองไม่เห็นมีอยู่แล้วขั้นที่2เห็นไหมมีอยู่แล้วแล้วก็มีใบนี้เสริมแล้วคนอื่นทำไมติดเพิ่มไม่ได้ถ้าจะติดอันเนี้ยก็1และ2เอางี้มีสิทธิ์ติดได้เพิ่มเดี๋ยวให้ทีมงานกกตจังหวัดต้องเอางี้เดี๋ยวให้ทีมงานโทรหาให้น้องโฟมี่เนี่ยโทรหาพี่ไผ่เลยเดี๋ยวถามพี่ไผ่เลยว่าตกลงพี่ไผ่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีประวัติของพี่อยู่แล้วนี่ทำไมมันมีใบนี้เพิ่มขึ้นมาไม่รู้แกรู้เรื่องหรือเปล่านะก็ยังไม่รู้เนาะลองโทรถามดูนะครับแต่ในระหว่างที่รอโทรศัพท์เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับไปที่คุณเต้มงคลกิจนิดนึงนะครับเดินทางไปที่กกตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากวันที่4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคุณแสวงบุญมีเลขากกตนะก็กล่าวถึงกรณีที่คุณเต้นะซึ่งเป็นเลขาพรรคทางเลือกใหม่และในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับหาเสียงโดยชูนโยบายเปลี่ยนโลกเช่นจุราสสิกพาร์คไดโนเสาร์มีชีวิตเที่ยวอาบอบนวดคนละครึ่ง เป็นต้นนะครับ โดยกกตและคณะกรรมการตรวจสอบได้มีการพิจารณาแล้วเห็นว่านโยบายบางอย่างของพรรคเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายหรือเป็นไปไม่ได้จึงมีหนังสือถึงพรรคเลยนะฮะพร้อมให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำความผิดกฎหมายหรือไม่และคุณเต้เองก็มีการไลฟ์นะฮะชี้แจงเรื่องดังกล่าวก็คือเมื่อวานนี้พร้อมกับมีการท้าต่อยเลขากกตคุณแสวงบุญมีด้วยนะฮะพูดว่าอย่างไรไปฟังเสียงครับแล้วที่แจกเงินคนละครึ่งยังแจกได้แล้วประชาชนจะเอาเงินคนละครึ่งไปต่อยอดคือไปซื้อบริการอาบอบนวดมันผิดตรงไหนมันไม่ผิดคุณแสวงคุณอย่าบอกนะคุณไม่เคยเที่ยวอาบอบนวดผมจะจับคุณไปสาบานเลยนะวัดพระแก้วว่าคุณไม่เคยไปเที่ยวอาบอบนวด
พรุ่งนี้นะครับผมเรียนเชิญพี่น้องประชาชน 10 โมงครึ่งไปพร้อมกันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะไปกันให้มากที่สุดเท่าที่มากได้แล้วพี่เต้จะไปชี้แจงในแต่ละข้อแต่ละนโยบายนะครับแล้วถ้าพี่แหวงว่างๆนะครับก็ลงมานะครับมาหาผมนะครับแล้วก็ถอดเสื้อมาด้วยนะฮะถอดเสื้อมาด้วยเราจะต่อยกันที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับผมต่อให้พี่แหวง2 มือนะครับผมมือเดียวนะครับก่อนผมจะต่อยกับพี่แหวงเนี่ยผมจะวิดพื้นก่อนที100 ทีนะครับ ผมมาอั้นปัสสาวะมาสักพักหนึ่งเลย อาจารย์ถึงไง ผมก็ฟังแล้วไม่มาเก่งใจมันใกล้เดี๋ยวค่อยว่ากัน พอฟังนี้แล้วผมแบบ อาจารย์ไม่ได้ด้อยนโยบายของคุณเต้นะครับแต่นโยบายของคุณเต้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยต้องมีนิวเคลียร์ก็คือซื้อนิวเคลียร์10 ลูกละประมาณ640 ล้านบาทนะครับหรือแม้แต่การสร้างเซ็นทรัลบนดาวอังคารนะฮะสร้างเซ็นทรัลบนดาวอังคารนะครับเที่ยวอาบอบนวดคนละครึ่งพูดไปแล้วโคลนนิ่งไดโนเสาร์พูดไปแล้วความเท่าเทียมสตรีก็คือหญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คนและผู้ชายก็มีภรรยาได้ไม่เกิน4 คนอันนี้เป็นต้นนะครับที่เขาชูแบบนี้นะครับคราวนี้ไม่ได้ด้อยนโยบายด้อยค่านโยบายทั้งสิ้นนะแต่อยากถามอาจารย์บรรวิชิตครับแบบตรงไปตรงมาถ้าคนเลือกเขาจำนวนมากพอที่ทำให้คุณเต้เข้าไปอยู่ในสภาได้จริงๆเนี่ยนโยบายแบบนี้มันผลักดันได้ไหมคำถามได้มันไม่ได้สักนะฮะอาจจะมีนโยบายตัวหนึ่งมีวันหนึ่งมั้งที่แกพูดถึงเรื่องของเงินของคนเกษียณของข้าราชการพวกครูพวกอะไรสักอย่างเนี่ยอันนั้นเข้าท่าที่สุดที่ว่าผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสมากที่สุดนอกนั้นก็ผมคิดว่าคงกลายเป็นตำนานของการหาเสียงที่อยู่ในเรคคอร์ดเป็นบันทึกสำหรับคนที่อยากนึกถึงการหาเสียงแบบมีสีสันผมคิดว่าก็คงไม่หาใครเทียบเคียงกับแกได้ละนะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายคนไม่น้อยลุ้นว่าในวันที่ 8 คะแนนของพรรคของแกเนี่ยผมยังจำชื่อไม่ได้ไอ้ใหม่ๆเนี่ยมันเยอะไปหมดผมไม่กล้าออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าไปนั่นเขาก็หมายความว่าคะแนนเสียงจะมากกว่าพรรคที่พูดง่ายๆว่ามีผู้นำโดดเด่นเพียงคนเดียวหรือไม่นะหลายคนเดี๋ยวนี้พวกพรรคเล็กที่มีผู้นำคนเดียวเนี่ยกล่าวว่าจะมาคนเดียวเนี่ยถ้าแพ้ของคุณมงคลกิจเนี่ยผมว่าต้องพิจารณาอะไรหลายอย่างเรื่องกลยุทธ์การหาเสียงเสน่ห์หรือการสร้างพื้นที่ให้เป็นข่าวหรือการครอบครองพื้นที่สื่อเนี่ยเรามีอะไรสู้เขาไม่ได้อันนี้คือเป็นเรื่องกลยุทธ์นะไม่ได้พูดเรื่องเนื้อหาสาระว่าความอะไรต่างๆนะว่าทำได้ไม่ได้แต่เหมือนว่าทำไมเขาสามารถสร้างพื้นที่ครอบครองสื่อสังเกตว่าก็แสดงว่าหนึ่งนโยบายการหาเสียงเนี่ยคนรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาอันนี้ต้องพูดไปถึงเรื่องของในแง่เชิงประจักษ์ตั้งแต่ผมว่าจำความได้ประเทศไทยหายจนคนไทยหายจนนะนี่2569ประเทศไทยหายจนคนไทยหายจนพรรคการเมืองหลักๆเนี่ยก็จะชูแบบเนี้ยแล้วเป็นยังไงคนไทยยังหายจนอยู่ไหมก็ยังไม่หายจนนั้นคนก็เลยว่าคนรู้สึกว่าโอเคก็คงสนุกกับไอ้ความอะไรวาทกรรมแบบลาเวนเดอร์ฟังดูแล้วมันสนุกมีความสุขแม้รู้ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ตามนะครับเป็นไปไม่ได้เลยสักเรื่องแต่ข้อมูลแบบเรียนรักภาพจำอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยผมก็เอาละ แกก็อาจจะมองว่าอิสลามอนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยาได้ไม่เกิน4 คนใช่ไหมครับแกก็พลิกมุมกลับอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคือการเรียนรักภาพจำอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยแล้วก็มาขยายโอกาสตัวเองเนี่ยมันก็นำไปสู่ความสนุกสนานของการแบบเพราะว่าวันหนึ่งเจอแต่เรื่องเขาเรื่องคลิปเรื่องเช้าเรื่องใช่ไหมฮะมันเครียดนะผมพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเอาเนี่ยในต่างประเทศมันก็มีพรรคการเมืองประหลาดอย่างเงี้ยนโยบายประหลาดในอังกฤษสมัยก่อนยังมีพรรคสไปเดอร์แมนเลยใช่ไหมหรืออย่างออสเตรเลียก็มีออสเตรเลียนเซ็กซ์ปาร์ตี้อันเนี้ยปาร์ตี้นะเซ็กปาร์ตี้นะปาร์ตี้พรรคการเมืองนะเซ็กซ์ปาร์ตี้แต่ถ้าไปดูดีเทลรายละเอียดก็คือการรณรงค์การใช้ถุงยางอนามัยการที่ผู้หญิงประกอบอาชีพงั้นต้องเข้าสู่อะไรมหาชนตั้งบริษัทการลงทะเบียนอย่างถูกต้องเขาก็ยังมีรากของความเป็นเหตุเป็นผลแม้ว่าการขับเคลื่อนการเมืองมันอาจจะขัดต่อจารีต หรือแบบขนบของประเทศนั้นๆผมคิดว่าอันนี้คือการเขย่าของรูปแบบของการหาเสียงแบบหนึ่งนะครับก็ต้องดูแหละว่าวันที่ 8 นี้หลังวันที่ 8 เนี่ยพี่เต้จะเข้าสภาหรือเปล่ายากนะ แต่ถ้าเข้าได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ผมว่า
คนจะสนใจมากนะจะได้เป็นผู้ที่โฟกัสข่าว แล้วพรรคที่ถูกเปรียบเทียบในระดับเหมือนว่าที่คาดหวังว่าตัวหัวหน้าพรรคหรือตัวแคนดิเดตจะมาผ่านเขาได้แค่คน2 คนเนี่ยแล้วไม่ได้เนี่ยโอ้ต้องทบทวนบทบาทกันครั้งใหญ่เลยอะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณผู้ชมครับจากเรื่องของคุณเต้นะฮะพอดีคุณไผ่เล็กในสายแล้วใช่ไหมครับคุณไผ่เล็กครับสวัสดีครับคุณไผ่เล็กครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จิงครับครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะฮะครับพี่เข้าประเด็นแล้วคุณไผ่เล็กทราบหรือเปล่าครับว่ามันมีประเด็นเรื่องของรูปโปสเตอร์ของคุณไปติดอยู่หน้ากระดานผู้สมัครในเขต1กำแพงเพชรเนี่ยครับผมยังไม่ทราบดีเลยฮะเพราะแต่เท่าที่เมื่อกี้บอกแล้วเห็นรูปเนี่ยผมว่ามันอาจจะติดผิดบอร์ดเพราะจริงๆมันมี2 บอร์ดครับเวลาหาเสียงอ่ะมันจะมีป้ายที่เขาให้ติดด้วยอันนึงแล้วก็ป้ายที่บอกอันนึงน่าจะประมาณนั้นนะครับอ๋อโอเคแสดงว่าคือจริงๆอ่ะทุกหน่วยเลือกตั้งอ่ะเขาจะมีป้ายให้ของสสทุกคนเนี่ยติดอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันยังเท่าที่เมื่อกี้เร็วเช็คเร็วๆนะฮะก็คือว่าป้ายไอ้อันมันไม่ติดแล้วคือคนที่เราให้ไปทำงานอ่ะอาจจะไปติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมยังไม่แน่ใจแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ครับอ๋อแล้วคือตอนนี้มีการเรียกร้องเพื่อขอความชัดเจนจากกกต.ประจำจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับว่าให้ตรวจสอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบทำไมไปติดป้ายแบบนี้ครับมันจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะไม่ไอเรื่องป้ายเนี่ยสมมติติดผิดที่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาออกแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรนะเราไม่เรื่องกฎไอพวกระเบียบเลือกตั้งไอพวกแบบเนี้ยไม่น่ามีอะไรครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดที่อ๋อโอเคเพราะเขากำลังบอกว่าอันนี้อาจจะเกรงว่าอาจจะไม่สอดคล้องกับระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งไงไม่ต้องห้ามตรงไหนครับต้องห้ามซึ่งโดยปกติจะอนุญาตเฉพาะประกาศของทางราชการเท่านั้นที่อยู่บนบอร์ดนี้แต่นี่มันเหมือนเป็นส่วนตัวคงไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับอ๋อโอเคอันนี้แสดงว่ายังไม่ทราบว่าต้นตอมาจากไหนแล้วเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลไหมฮะว่าสุดท้ายมันเกิดจากอะไรคงจะต้องไปดูครับว่ามันผิดจากอะไรหรืออะไรยังไงโอเคได้ครับพี่ไผ่ไม่น่าใช่เรื่องประเด็นหลักใหญ่ใจความที่ต้องมีปัญหาแล้วครับผมว่าโอเคได้พี่ไผ่เราไม่ได้คุยกันนานเลยนะเป็นไงพื้นที่เป็นไงฮะสั้นๆนิดเดียวฮะก่อนเลือกตั้งวันที่8ดีมากครับกระแสเป็นยังไงบ้างของพรรคล่าธรรมในพื้นที่ของท่านดีครับเอ๊ะทำไมเงียบๆจังเลยอ่ะไม่คือดีครับเวลาจะให้ผมบอกว่าชนะแน่นอนผมก็ไม่อยากจะบอกไงพี่เอ้ยมั่นใจขนาดนี้ดีกว่าคุณไผ่1,000%ครับ1,000%นะครับโอเคได้ครับงั้นไม่รบกวนขอบคุณมากครับยังไงคุณไผ่ลองไปหาดูข้อมูลหน่อยนะว่ามันไปติดป้ายคุณได้ยังไงนั้นนะครับครับขอบคุณครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมเชิญครับคือกรณีแบบนี้ถ้าเทียบเคียงก็เหมือนกรณีที่มีคลิปในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขาย คือมันก็ต้องนำสืบว่าใครเป็นผู้กระทำแน่นอนโปสเตอร์ตัวนี้อาจจะมีติดตามที่ต่างๆแต่ความผิดมันอยู่ตรงที่ว่าการไปติดตรงนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องแต่ถ้ามาพิสูจน์กันจริงๆใครล่ะที่เป็นคนติดอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือแม้กระทั่งฝ่ายเดียวกันเองที่อาจจะไม่รู้หรืออะไรต่างแต่แน่นอนเจ้าตัวคงไม่ได้ไปติดแน่นอนอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยถูกต้องไหมครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตกลงใครไปติดใช่เพราะว่าเรื่องพูดตรงๆไม่เข้าข้างเขาแต่ว่าผิดตามกฎหมายมันต้องดูองค์ประกอบความผิดถูกไหมครับคือถ้าไม่ใช่เป็นผู้ใดเป็นผู้กระทำที่พิสูจน์ได้ชี้ชัดว่าเป็นคนนั้นหรือมีหลักฐานกล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆตรงนี้คงเอามากล่าวหากันไม่ได้เป็นเช่นนั้นโอเคล่าสุดนะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามามีการนำป้ายของคุณไผ่ออกจากบอร์ดแล้วนะนี่คือล่าสุดแล้วนะโอเคชัดเจนจบออกไปนะครับคุณผู้ชมครับเอาละสีสันการเมืองเล็กๆน้อยๆสั้นๆลุงป้อมครับลุงป้อมปรากฏตัวในคลิปกับคุณเอสุปชัยยังไม่เปิดนะฮะอันเนี้ยตอนแรกผมเห็นอยู่ผมก็เลยสงสัยนี่ลุงป้อมเหรอลุงป้อมมาเดินกับพี่เอจริงเหรอไม่ใช่ AI ใช่ไหมไม่ใช่ AI ใช่ไหมของจริงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับขอมอบของก่อนของดีๆจากผู้สนับสนุนในการของเรานะครับอาจารย์ช้างครับนี่ก่อนเลยนะครับอาจารย์วันวิชิตครับขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองครับจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือของดีจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ Seagull Electric นะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรพร้อมชนทุกเมนูเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบบระบายความร้อนได้ดีนะอันนี้แกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ครับมั่นใจปลอดภัยแน่นอนด้วยระบบ Safety Lock นะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานและในมือของผมอันนี้คือแก้วปั่นแบบพกพาครับเอาเนี่ยโอเคอันนี้ต้องชาร์จแบตหน่อยนะฮะอาจารย์ครับขออนุญาตครับมอบให้นะครับนี่ครับแก้วปั่นแบบพกพาโอเคนี่ครับโทษนะครับอาจารย์เบียร์ขออนุญาตนะครับเอาเปิดได้แล้วฮะผมกดผิดเองโอเคต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมอบให้กับแขกรับเชิญของเราท่านละ 2 ขวดนะครับขออนุญาตอาจารย์ผมต้องช่วยบลูทูธให้ผมหน่อยนะครับบลูทูธผลิตภัณฑ์ไปถึงอาจารย์เบียร์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะครับแอปบ้านๆครับบายแจมจากเครือ JMart Group นะครับเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ JMart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีเลยนะครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะครับโหลดแอปบ้านแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับแอปบ้านๆฮะเดี๋ยวมีตัวอย่างไม่มีนะฮะมีตัวอย่างไหมโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับมอบให้3 ท่านด้วยนะครับอาจารย์ช้างดื่มกาแฟไหมใช่ครับจัดนะฮะตัวยงอาจารย์มนุชิตนะครับขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ไลฟ์บ่อยวันละ7 ชั่วโมงต้องโดนหน่อยนะฮะขอบคุณมากขอบคุณครับและเรามาต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อนะก็ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับเรามี2ขนาดให้ด้วยกัน14 นิ้วกับ16 นิ้วในรายการที่เราโชว์อยู่ตอนนี้ที่อาจารย์ช้างอาจารย์เบียร์อาจารย์มนวิชิตอ่านคอมเมนต์ของทุกท่านได้ตรงนี้หน้าจอแบบสดๆนะครับอันนี้คือ14 นิ้ว ชัดเจนนะฮะคอมเมนต์อาจารย์ไปสั่งซื้ออยู่เนี่ยไปสั่งซื้อเอาละฮะใช่เพราะว่าไลฟ์สดมันใช้หลายจอไงเพิ่งไปสั่งซื้อเนี่ยทักเขาชัดเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยอ้าวแล้วแอดมินของเรายังไงอ่ะตอบยังตอบแล้วแต่จะยังไม่ได้อ่านแค่นั้นเองแต่เขาส่งรายละเอียดมาแล้วว่ามี2 ขนาดอาจารย์ผมบอกให้นะ16 นิ้วนี่มันมากใช่ใหญ่มันสะใจมากเดี๋ยวจะสั่งมาโอ้ มันพกพาได้ด้วยพกพาได้ฮะมันใส่กระเป๋าได้เลยเอาวะ
อาจารย์ ครับ ถ้าอาจารย์ไลฟ์หรืออาจารย์ทำคอนเทนต์ทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ มือแห้งอ่ะมันต้องโดนครีมทามือนะเขินจังเลยอะขายชนอารมณ์มาทีไหมCHOL ครับ พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับ นี่คือครีมทามือนะครับจากชนอารมณ์ทีนะครับ เป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับ ไม่มีน้ำหอมครับ แต่เป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับครีมทามือสำหรับสายฟื้นฟูนี่เป็นหนึ่งใน50 SKU ผมมีประมาณ50 กว่า SKU นะครับเราจะเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นหนึ่งใน SKU ที่เข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายครับส่วนมากลูกค้าของผมเป็นชาวต่างชาติครับเพราะผมขายที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเอ็มควอเทียรวมถึง King Power ด้วยนะครับแล้วก็พารากอนสยามพารากอนนะฮะอันเนี้ยเป็นครีมทามือเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยครับเข้าถึงง่ายเราเลยอยากจะแนะนำนะของที่เข้าใจง่ายนะลองใช้ดูครับสำหรับครีมทามือใครที่เป็นสายครีมทามือนะครับไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะครับซึมซับไวนะครับแล้วบำรุงผิวด้วยนะครับเข้าไปที่ Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL นะครับถ้าท่านเป็นสายอโรมานะฮะก็ลองเข้าไปดูนะครับเปิดใจกันหน่อยนะขอบคุณมากๆนะครับเอาละสีสันหน่อยสีสันการเมืองแบบสั้นๆ ลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปรากฏตัวในคลิปนี้กับคุณเอสุภชัยใช่หรือไม่ เปิดสิครับรออะไรขายาวเลยนะครับ คือพี่เอสุภชัยขายาวมาก ลุงป้อมผมขายาวด้วยนะ อาจารย์บรรวิชิตแบบง่ายๆเลยการปรากฏตัวของลุงป้อมณช่วงจังหวะนี้มีนัยยะทางการเมืองอย่างไรบ้าง ไม่หรอกครับไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ ผมว่าท่านคือหลุดพ้นละก็เราคือได้พื้นที่ที่เหมาะสม แล้วผมคิดว่าคนไทยเอนจอยกับภาพที่ท่านปรากฏอย่างนี้ในฐานะไปเยี่ยมไปเยือนร้านอาหารต่างๆ ไปรีวิวให้ผมคิดว่าเราก็มาเซลฟี่ถ่ายรูปคือแกเป็นคนน่ารักนะครับนะพลเอกประวิตรเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายที่ทำกับข้าวเองเข้าครัวชอบพบปะกับผู้คนเนี่ยนะครับผมคิดว่าในวัยปัจฉิมวัยหรือการหลุดพ้นจากแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยผมว่าอะไรที่คนชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็จะมองข้ามไปตรงนั้นละแล้วจะเปิดใจต้อนรับกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสังคมไทยมันน่าอยู่ตรงนี้เชื่อไหมว่าวันนี้ถ้าแกไปเดินตามตลาดเนี่ยคนที่ไม่ได้เลือกแกเลยหรือไม่ได้เลือกพรรคหรืออาจจะวิพากษ์วิจารณ์จะเดินมาโผมาถ่ายรูปมาทักทายผมว่านี่คือความสุขของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะผมคิดว่านี่คือแบบเป็นบทที่เอาละยังมีความห่วงใยพรรคพลังประชารัฐหรือไม่แน่นอนก็คงยังประคับประคองไปได้นะครับไปดูประคับประคองในความเป็นพรรคนะยังอยู่แต่ตัวเลขสสเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาว่ากัน ครับ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับเอาละคุณผู้ชมก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับพอดีนิดเดียวสั้นๆน้องโซจูของผมนะครับก็ลงพื้นที่ย่านอโศกนี่แหละครับที่อยู่ GMM แถวนี้นะฮะช่องวันของเรานี่นะครับก็ไปสำรวจเสียงสะท้อนจากประชาชนคนทั่วไปนะครับหลากหลายกลุ่มหลากหลายช่วงอายุนะครับเกี่ยวกับการลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญในวันที่ 8 ที่ถึงนี้นะครับมาลองฟังกันดูนะฮะว่าพ่อแม่พี่น้องว่ากันอย่างไรเชิญครับ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ในการลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญคุณเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเพราะเหตุผลอะไรครับเห็นชอบค่ะเพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะเห็นชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าในใช้ชีวิตที่ผ่านมาเกือบ20 ปีก็ยังไม่เห็นว่าคุณภาพชีวิตเราจะดีก็อยากให้มันมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะส่วนตัวนะครับก็คือว่าผมจะกาเห็นชอบนะครับเห็นชอบเพราะว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะเพื่อบ้านเมืองนะเปลี่ยนได้แล้วภาคประชาชนทำหากินเนี่ยมันจะตายแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วอันนี้สะท้อนนะครับพี่น้องสะท้อนจากภาคประชาชนทำหากินนะฮะนี่ผมนี่ลากย่าลากแก้ที่สุดแล้วนะครับอะไรเปลี่ยนลูกเปลี่ยนไปทางที่ดีห้ามคดโกงก็พอเนี่ยแค่นี้เองเปลี่ยนไปทางที่ดีทำเลยสนับสนุนเห็นด้วยอย่างยิ่งไม่เห็นชอบค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 น่ะมันถูกประชามติไปรอบหนึ่งแล้วว่าเห็นชอบในเรื่องของการร่างเนาะแล้วก็จนประกาศใช้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่
ไม่เห็นชอบเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไว้สำหรับนักการเมืองที่ไม่มีโทษที่เหมือนกับว่าไม่มีวันหมดอายุอ่ะ ยังไม่เห็นชอบครับเพราะว่าคิดว่ายังไม่มีปัญหามากมายถึงขั้นที่จะต้องเสียเงินมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันน่าจะต้องเสียเงินอีกเยอะ และเราก็ไม่รู้ว่าแก้ไปแล้วนี่การลงรายละเอียดที่ชัดเจนว่าได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ยังไม่ชัดเจนครับผมเห็นชอบครับผมเพราะว่าถ้าแก้ตัวของรัฐธรรมนูญนะครับมันจะได้แก้ในเรื่องของโครงสร้างด้วยไม่ใช่แค่ประชานิยมเพียงอย่างเดียวเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันโครงสร้างค่อนข้างบิดเบี้ยวพอสมควรดังนั้นถ้าแก้ที่โครงสร้างเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนอื่นๆเนี่ยดีต่อไปได้เรื่อยๆเป็นการวางโครงสร้างรากฐานที่ดีให้กับประเทศของเราครับผมก็เป็นความคิดเห็นนะครับบางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เรามาร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศนะครับด้วยปากกาของท่านเดินเข้าไปอย่าลืมนะครับ3 ใบนะฮะสสเขตบัญชีรายชื่อก็คือเลือกพรรคนะฮะแล้วก็เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเรื่องของรัฐธรรมนูญแก้ไขหรือไม่แก้ไขอะไรก็ว่าไป3 ใบเนาะและที่เขาบอกว่าลงทะเบียนเพื่อที่จะเลือกสสอยู่ที่หนึ่งไปมาไอ้ลงประชามติไปโผล่อีกที่หนึ่งตรวจดูดีๆนะครับเพราะมันมีคนที่เป็นอย่างนั้นอยู่นะมันแยกที่นะฮะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับอย่างพี่ฮาร์ดเนี่ยเบิร์กฮาร์ดพี่ฮาร์ดสุทธิพงศ์บอกว่าห่างกัน500 เมตรเลยนะฮะบริหารเวลาท่านให้ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวคงได้ติดตามกันต่อว่าการเลือกตั้งผลออกมาเป็นอย่างไรอาจารย์ช้างทิ้งท้ายในมุมของอาจารย์ช้างครับเชิญครับก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับด้วยความเป็นกลางทางการเมืองก็ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนะครับเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่อย่าเกรงใจเงินที่เขาจ่ายนะครับอาจารย์วรวิชิตครับก็โอกาสมาอยู่ในมือของท่านผู้ชมแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงหน้าที่หรือสิทธิพลเมืองครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสจะได้เลือกคนที่คิดว่าจะมาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงมารักษาผลประโยชน์ให้กับทุกคนให้กับคนไทยโอเคว่าวันที่ 8 เป็นวันสำคัญไม่อยากให้นอนหลับพักสิทธิ์ของตัวเองออกมากันเยอะๆครับครับอาจารย์เบียร์ครับก็ฝากให้ทุกคนมีสติสัมปชัญญะเนาะในการที่จะเลือกรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเข้าไปบริหารประเทศไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามก็ฝากสติเยอะๆไม่งั้นถ้าไม่มีสติสตังค์เราก็ไม่มีใช้เหมือนเดิมนะเพราะนั้นสุดท้ายแล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติฟังด้วยดีเนาะฟังให้ดีๆนโยบายใครเป็นอะไรยังไงการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นยังไงเราก็ควรจะละเว้นสิ่งเหล่านั้นไว้เราเห็นความชั่วชัดเจนก็ต้องยิ่งรีบถีบในการทำความชั่วเหล่านั้นออกไปนั้นก็ฝากให้ทุกคนมีเมตตาต่อการละกันในการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นเพียงการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนาะให้ประเทศชาติบ้านเมืองดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องกลับมาแก้ไขแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองให้ดีในปัจจุบันเช่นเดียวกันก็ฝากทุกคนด้วยเนาะขอบคุณครับมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเราถามท่านว่า8 กุมภาพันธ์นี้คุณตัดสินใจได้หรือยังว่าเลือกใครนะครับตัดสินใจได้แล้วอยู่ที่ 91% ยังไม่ได้ตัดสินใจอยู่ที่หรือตัดสินใจยังไม่ได้นะครับก็คือ 9% นะฮะโหวตก็มาเกือบ 7,000 โหวตขอบคุณมากๆครับสำหรับการโหวตวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์อีก2 วันครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ